มานี่ที่รักอย่าโทษฉันที่ปิดบังเรื่องนี้จากคุณเลยนะแอบไปสมัครเข้าร่วมถ้าฉันสามารถชนะรางวัลเงินสด1 ล้านจากรายการนี้ได้ขอเชิญทุกท่านต้อนรับแขกรับเชิญของเราในตอนนี้จากชนบทเซินเจยซีคุณเซินเธอมาจากชนบทฉันบอกคุณแล้วว่ารายการนี้หาคนทุกประเภทมาคุณเซินโปรดแนะนำสถานการณ์ครอบครัวของคุณสวัสดีทุกท่านค่ะฉันเป็นกุมารแพทย์ในเมืองนี้ส่วนสามีของฉันตอนนี้เขากำลังว่างงานอยู่ค่ะว่างงานก่อนที่รายการจะเริ่มดิฉันต้องย้ำกฎกติกาอีกครั้งด้วยความยินยอมของภรรยาเราได้ทำการติดตั้งกล้องที่มองไม่เห็นไว้ในบ้านของภรรยาแต่ละคนแล้วกล้องที่ซ่อนอยู่เพื่อสำรวจความลับของอีกครึ่งหนึ่งมาดูกันว่าสามีของใครกันแน่คือคู่ชีวิตที่โดดเด่นที่สุดอย่างแท้จริงผู้ชนะจะได้รับโอกาสให้ทีมงานผลิตออกทุนในการปรับปรุงและสร้างบ้านใหม่คุณเซินคุณเข้าใจหรือไม่เอาละต่อไปเชิญคุณไปนั่งที่บริเวณแขกรับเชิญคุณเซินครอบครัวของคุณไม่ได้อาศัยอยู่ในชนบทหรือถูกต้องแค่บ้านที่สุดโทรมในชนบทนั่นแล้วยังกล้าหน้าด้านมาแข่งขันกับพวกเราเพื่อชิงสิทธิ์ในการปรับปรุงและออกแบบฉันขอแนะนำคุณควรจะถอนตัวจากการแข่งขันโดยเร็วและสละโอกาสนี้ไปสิ่งที่ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่คือวิลล่าขนาดใหญ่4 ชั้นน่ารู้ไหม4 ชั้นคุณเซินคุณมีความมั่นใจในตัวสามีของคุณหรือไม่คุณควรจะรู้ไว้ในหลายตอนที่ผ่านมาพวกเขาแข่งขันถูกเปิดโปงภายในเวลาไม่ถึงวันสำหรับหลักฐานการโกงสามีของฉันเจงเฉินเป็นคนที่รักครอบครัวมากปกติเขาไม่มีเพื่อนมากนักและเขาจะมีเรื่องปิดบังได้อย่างไรกันคะสามีของคุณเซินเจียงเฉินใบหน้าที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังเขาคืออะไรเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่สำรวจความลับของอีกครึ่งหนึ่งรายการสดตอนที่10เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในที่สุดก็เสร็จแล้วฮัลโหลฉันเองคืนนี้ภรรยาของผมทำงานล่วงเวลาและไม่ได้อยู่บ้านคุณมาได้เลยตอนนี้เร็วขนาดนี้เลยเหรอเขาเผยท่าแท้ออกมาแล้วคุณเซินดูเหมือนว่าสามีของคุณไม่ใช่คนที่เคารพกฎหมายและมีคุณธรรมเร่งไฟอีกหน่อยเร็วเข้าเป่าแรงกว่านี้มันไม่ติดเห็นไหมเพิ่มอีกสิ่งที่พวกเขาพูดถึงแท้จริงแล้วคือเรื่องการทำอาหารถ้าอย่างนั้นเราก็เข้าใจเขาผิดไปสามีของฉันไม่เคยรู้จักทำอาหารอื่นนอกจากบะหมี่หรอกหรือพ่อของฉันก็มีขวดหนึ่งขวดเดียวกันไปเลยปกติเขาไม่กล้าดื่มมันเลยถ้าเขารู้ว่าฉันในมืออาหารวันนี้ดื่มไปเกือบครึ่งขวดเขาคงจะด่าฉันจนตายแน่คุณเซินคุณเป็นคนซื้อเหล้าขวดนี้มาหรือเปล่า
สตูดิโอทัศน์ ไม่ใช่ครับผมไม่ได้ทำมีคนอื่นให้มาครับเพราะว่าครั้งหนึ่งฉันกำลังทำอาหารอยู่ครึ่งทางแล้วเหล้าสำหรับทำอาหารที่บ้านหมดฉันเลยแวะไปซื้อที่ร้านเล็กๆตรงปากทางเข้าหมู่บ้านชั่วคราวมันทำให้เกิดปัญหาเล็กน้อยวันรุ่งขึ้นสามีของฉันก็เอาของสิ่งนี้กลับมาหลายลังเขาบอกว่าเหล้าชนิดนี้ราคาถูกมากโดยเฉพาะสำหรับให้ฉันใช้ทำอาหารปกติฉันก็แค่ใช้มันสำหรับผัดเท่านั้นสามีของฉันเป็นแบบนี้เสมอช่างเอาใจใส่และคิดถึงผู้อื่น การใช้ไปจิ๋วในการทำอาหารเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่งฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนของสามีคุณที่นี่ถึงต้องประหลาดใจขนาดนั้นใช่ไหมล่ะแถมเขายังพูดว่าพ่อของเขาไม่มีปัญญาซื้อมาดื่มการใช้ชีวิตแบบนี้วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างแท้จริงคุณเซินครอบครัวของคุณปกติใช้เหล้าชนิดนี้ในการทำอาหารเพื่อต้อนรับแขกหรือไม่เจียงเฉินฝีมือการทำอาหารของคุณดีมากทำไมคุณไม่ทำอาหารให้ภรรยาของคุณล่ะ คุณคิดว่าผมไม่อยากทำหรือสิ่งที่ผมต้องทำทุกวันมีมากมายผมมีเวลาเพียงน้อยนิดนี้ที่จะใช้เวลากับเธอทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อให้ผมมอบชีวิตที่ดีกว่าให้เธอหรือนี่คือสิ่งที่คุณขอคุณทำได้จอริงที่จะพัฒนามันไม่ต้องกังวลเอกสารฉบับนี้ฉันจะจัดการเองมอบให้คุณปู่ของฉันเอกสารอะไรแล้วพวกเขาบอกว่ามันถูกพัฒนาแล้วพวกเขากำลังพูดถึงอะไรกันเจียงเฉินคนนี้น่าสงสัยอย่างแน่นอนคุณเซินทุกการกระทำของสามีคุณช่างน่าสงสัยเหลือเกินพูดต่อลงเลยนะโอกาส9 ใน 10เขาซ่อนความลับบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้ท่านผู้ชมที่เคารพท่านยังจำได้หรือไม่รายการของเราเคยมีตอนหนึ่งก่อนหน้านี้ได้ค้นพบหลักฐานการก่ออาชญากรรมของอีกครึ่งหนึ่งและถูกส่งมอบทันทีไปยังหน่วยงานตุลาการในตอนนั้นมันถึงกับติดเทรนด์ในรายการค้นหายอดนิยมถูกต้องเลย ไม่มีทางสามีของฉันไม่มีทางทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไปกันเถอะทางผ่านของคุณไหมถ้าเป็นทางผ่านผมจะไปส่งคุณขับช้าหน่อยอย่าขับเร็วขนาดนั้นถ้าเราไปช้าซูเปอร์มาร์เก็ตจะปิดเราจะไม่รีบได้อย่างไรจับไว้ให้แน่นระวังตัวด้วยผมมีครอบครัวนะรู้ไหมอย่าพยายามยั่วยวนผมฉันกำลังพยายามยั่วยวนคุณอยู่หรือไงทั้งหมดเป็นเพราะคุณขับรถตู้โทรลมคันนี้ทำให้มันสั่นคลอนมากคุณไม่เป็นไรใช่ไหมฉันบอกคุณนะเจียงเฉินภรรยาของคุณไม่อยู่ผู้ประกอบการมากมายมอบรถหรูให้คุณมากมายคุณไม่ขับมันแต่คุณยืนยันที่จะขับรถตู้โทรลมคันนี้มันจำเป็นด้วยหรือนั่นมันคนละเรื่องกันรถคันนี้ซื้อด้วยเงินที่ภรรยาผมเก็บไว้ 8,000 ดูเหมือนว่าสามีของคุณเซินได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วพวกคุณสังเกตไหมว่าก่อนที่เขาจะออกไปเขาดูเหมือนจะหยิบอะไรบางอย่างเข้าไปในห้องนอนในถุงนั้นมีอะไรอยู่มันคืออะไรกันแน่ช่างลึกลับจริงๆคุณก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอการติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องนอนคุณซูเราต้องขอชี้แจงบางอย่างพื้นที่ส่วนตัวอย่างห้องนอนและห้องน้ำสถานที่ส่วนตัวเช่นนี้ทีมงานรายการของเราจะไม่ติดตั้งกล้องที่ซ่อนอยู่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทางที่จะรู้ความลับของเขาเลยเหรอไม่ทุกท่านอย่าลืมว่าทีมงานรายการของเราได้จัดเตรียม
ช่วงการค้นหาไว้แล้วบังเอิญว่าสามีของคุณเซินเจียงเซินได้ออกไปแล้วซึ่งหมายความว่าเรามีเวลาเพียงพอที่จะติดตามคุณเซินไปที่บ้านของเธอเพื่อทำการค้นหาถูกต้องคุณกล้าให้พวกเราคนบ้านของคุณไหม จะมาที่บ้านของฉันเหรอ ใช่บังเอิญว่าสามีที่ไม่ได้เรื่องของคุณออกไปข้างนอกแล้วไม่ว่าจะมีระบบคมในหรือไม่เราจะรู้ทันทีที่ตรวจสอบใช่ทีมงานรายการของเรามีช่วงการค้นหาจริงๆอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังคงต้องได้รับความยินยอมจากคุณเซินเกิดอะไรขึ้นคะพิธีกรตามข้อมูลตอบกลับจากทีมงานหลังเวทีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สามีของคุณซูคุณหลิวคุณหลิวดูเหมือนจะประสบปัญหาบางอย่างสามีของฉันมีปัญหาเหรอคะเป็นไปไม่ได้ทุกท่านสำหรับรายละเอียดเฉพาะโปรดดูที่หน้าจอใหญ่พวกคุณที่แต่เรื่องอะไรกันโครงการมูลค่า50 ล้านผู้ค้ามายกเลิกสัญญาแบบนี้ใครจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบริษัท ผมขอโทษครับเจ้านายผมจะคิดหาทางแก้ไขผมจะพยายามเจรจากับคู่ค้าอีกครั้ง เจ้ามันเถอะฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองพวกคุณเอาไปก่อน ได้ครับเจ้านายฉันนึกว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเสียอีกที่แท้ก็เป็นแค่เรื่องบริษัทคุณซูสามีของคุณเปิดบริษัทเหรอใช่ค่ะสามีของฉันเป็นประธานบริษัทรายได้ต่อปีของเขามีแค่ประมาณ1 ล้านเท่านั้นไอ้บ้านนอกคนนี้ไม่มีศักยภาพในการแข่งขันเลยแม้แต่น้อยมีสามีที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้อยู่ข้างๆเราไม่จำเป็นต้องใส่ใจเขาเลยแต่สุนานาคนนี้คุณซูฉันเห็นว่าสามีของคุณดูเหมือนจะประสบปัญหาค่อนข้างมากคุณไม่กังวลเลยเหรอไม่ต้องกังวลหรอกค่ะต่อให้เขาเจอปัญหาใหญ่แค่ไหนเขาก็สามารถแก้ไขได้อย่างไรก็ตามสามีของเธอเป็นคนไม่ได้เรื่องแต่ของฉันไม่ใช่คุณพูดแบบนั้นได้อย่างไร พวกเราแค่พูดความจริงพวกคุณเห็นแล้วเมื่อครู่สามีของฉันจัดการเรื่องนับไม่ถ้วนในแต่ละวันเพื่อหน้าที่การงานและอุดมการณ์ของเขาแม้ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งสูงเขาก็ยังคงทำงานหนักไม่เหมือนกับบางคนที่ลู่แค่การไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแย่งชิงขายราคาถูกคุณซูการใช้ชีวิตของครอบครัวเราไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องมาสนใจ ใช่ค่ะ เราอาจจะยากจนไปบ้างแต่เราจะไม่ยอมให้คุณใส่ร้ายเราแบบนี้นี่เป็นการใส่ร้ายหรือไม่เราจะรู้ถ้าเราค้นบ้านของคุณท้ายที่สุดแล้วท่าแท้ของคนเราสะท้อนออกมาได้ดีที่สุดในชีวิตประจำวันของพวกเขาถูกต้องคุณกล้าไหมกล้าหรือเปล่าดูสิความตึงเครียดกำลังเพิ่มขึ้นพวกเขากำลังทะเลาะกัน คุณกล้าดียังไงมาใส่ร้ายเราแบบนี้พวกเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าผู้ชายที่เอาแต่หลบซ่อนอยู่ในบ้านเกิดชนบทของเขาและใช้ชีวิตแบบไม่ทำอะไรเขาจะเป็นอะไรไปได้อีกนอกจากคนไร้ค่าท้ายที่สุดแล้วคุณไม่กลัวหรือว่าถ้าเราไปที่นั่นเราจะค้นพบอะไรบางอย่างถูกต้องพูดออกมาสิมีอะไรผิดปกติเสียความกล้าไปแล้วเหรอถูกต้องใช่เลยถ้าคุณถามฉันนะคุณเซินถ้าคุณกลัวที่จะเปิดเผยความลับและนำเรื่องไม่ดีของคุณมาประจานต่อสาธารณะคุณควรจะถอนตัวจากการแข่งขันตอนนี้เลยจะดีกว่าด้วยวิธีนั้นคุณจะได้รักษาหน้าให้กับสามีที่ไร้ค่าของคุณใช่ไหมถูกต้องถูกต้องคุณจำเป็นต้องไปจริงๆเหรอฐานะครอบครัวของเราไม่ค่อยดีนักเราอาจจะไม่สามารถต้อนรับได้อย่างเหมาะสมคุณเซินถ้าคุณต้องการพิสูจน์ว่าอุปนิสัยของสามีคุณดีงามอย่างแท้จริงงั้นก็ให้พวกเราทำการค้นหาบ้านของคุณจริงๆเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ดีฉันเห็นด้วยในเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเราก็จะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ไม่เราต้องรายงานท่านประธานเดี๋ยวนี้มาดูสิไข่สดแค่15 หยวน80เท่านั้น30 ฟองใน1 ถุง15 หยวน80 สตางค์สำหรับ30 ฟองมาดูสิไข่สดแค่15 หยวน80เท่านั้น30 ฟองใน1 ถุง15 หยวน80 สตางค์สำหรับ30 ฟองเจดูสินี่มันก็ดึกมากแล้วขายของคุณก็ขายไม่ได้หรอกงั้นลดราคาให้ผมหน่อยได้ครับพี่ชายคุณดูแลตัวเองด้วยนะเขาไม่ใช่
คุณจากรายการนั้นเหรอ ขอโทษครับ ถึงแม้ว่าที่นี้จะไม่ใช่การถ่ายทอดสดแต่โปรดอย่ารบกวนหรือเปิดเผยโปรดให้ความร่วมมือด้วย มีอะไรหรือ ท่านประธานบริษัทประสบปัญหาตามบัญชีของบริษัทขาดทุนไป50 ล้านผมคิดทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมก็ยังตัดสินใจที่จะรายงานเรื่องนี้ให้ท่านทราบ คุณโทรหาผมโดยเฉพาะเพียงเพื่อรายงานเรื่องงาน ผมขออภัยครับท่านประธานเป็นความผิดของผมเองทั้งหมดผมประมาทเลินเล่อในการบริหารจัดการบริษัทตามปกติผมทำให้ท่านผิดหวังในความไว้วางใจผมสมควรได้รับการลงโทษเป็นความผิดของผมเองทั้งหมด ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้ว อย่าโทรหาผมถ้าไม่สำคัญ มันแค่50 ล้านเอง ผมนึกว่าเป็น50 หยวน เอาอย่างนี้ ผมจะให้ที่อยู่คุณ ไปเอาเงินด้วยตัวเองเลย ท่านประธานเช่นนั้นผมควรจะรับผิดชอบมากแค่ไหน แค่เอาไปเต็มกระสอบ มันจะไม่พอหรือ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้คุณต้องถามผมด้วยหรือ แค่นี้แหละ วางสาย ท่านประธานสถานที่ที่ท่านประธานส่งมาทำไมถึงดูเหมือนหมู่บ้านบนภูเขาที่ห่างไกลที่นี่จริงๆ แล้วมันสุดโทรมกว่าที่ฉันคิดไว้เสียอีก นี่แหละที่เขาเรียกว่าครอบครัวยากจน ที่นี่เทียบกับวิลล่า4 ชั้นที่สามีฉันซื้อให้ เทียบกันไม่ได้เลย ฉันหวังว่าจะไม่มีอะไรกระโดดออกมาเช่นหนูหรือแมลงสาบ ฉันคงกลัวตายเลย ฉันทนไม่ไหว ท่านผู้ชมที่เคารพเราได้เดินทางมาถึงม่านของเจียงเฉินแล้ว ดังนั้นต่อไปนี้ การค้นหาเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ ท่านผู้ชมที่เคารพ ห้องประชุม เราได้เดินทางมาถึงม่านของเจียงเฉินแล้ว ดังนั้นต่อไปนี้ ผู้ลิข่าวรายการของคุณกำลังดำเนินไปได้ดีขึ้นเรื่อยๆแม้แต่หลานสาวของฉันก็เพิ่งพูดคุยกันเมื่อเร็วๆนี้เวลาที่เราทำรายการเราควรจะลึกเข้าไปในกลุ่มคนทั่วไปบุคคลสาวในทีมงานผลิตเหล่านั้นพวกเขาทำได้ดีมากเป็นการลองที่กล้าหาญสำหรับครั้งแรกที่ให้คนธรรมดาได้มีส่วนร่วมอย่างเช่นกรณีแบบนี้ที่สภาพความเป็นอยู่โดยทั่วไปยังล้าหลังครอบครัวในชนบทสิ่งยังคงน่าดูอย่างยิ่ง โปรดให้อภัยในการต้อนรับที่ไม่ดีของฉันด้วยนะคะ นี่ แก้วนี้ สวยมาก จุดเครื่องหมายคำของขวัญแห่งชาติครบจุดนี่คือการค้นพบการสำคัญไม่พอแน่ใจนะว่าไม่ได้เข้าใจผิดไม่มีทางผิดพลาดได้ถ้วยใบนี้เป็นสมบัติของชาติที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนผมไม่คาดคิดเลยว่าเครื่องหมายคำสถานะสูงสุดของชาติที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้จะมาปรากฏอยู่ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆมีนาเร็วเข้ายกเลิกกำหนดการเดินทางทั้งหมดให้เครื่องบินบินพลัดและกลับประเทศทันที มาเถอะ คุณกำลังทำอะไร ฉันขอโทษ คุณไม่ถูกลวกใช่ไหม นี่คือชุดที่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ คุณทำร้ายมันแบบนี้ แล้วฉันจะถ่ายรายการต่อได้อย่างไร ฉันไม่ได้ตั้งใจ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันจะโอเคได้อย่างไร ตอนนี้ผู้ชมทั่วประเทศกำลังรับชมอยู่ เธอทำร้ายเสื้อผ้าของฉัน แบบนี้ ฉันจะไปสู้หน้าใครได้ ฉันขอโทษจริง ฉันจะชดเชยให้คุณด้วย ชุดใหม่ได้ไหม ชดใช้เหรอ คุณจะเอาอะไรมาชดใช้ให้ฉัน ดูสิ สถานที่พังที่คุณอาศัยอยู่ มันดูเหมือนคอกหมูน่าขยะแขยง แม้ว่าตอนนี้คุณจะขายบ้านของคุณ ก็ไม่พอที่จะจ่ายสำหรับชุดเดียว พูดจาให้ดีๆหน่อย ท้ายที่สุดแล้ว การทำร้ายคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้ผู้ชมจำนวนมากกำลังรับชมอยู่ ฉันจะตีเธอ แกบ้านนอก แกตั้งใจทำใช่ไหม พวกคุณดูไม่ออกเหรอ ทำไมต้องแซงทำเป็นไม่รู้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริง ดูสิ ดูให้ดี ใครบอกให้คุณรินน้ำ มีใครดื่มมันไหม พวกชนชั้นต่ำ มีความต่ำต้อยตั้งแต่รากฐาน พวกเขาต้องถูกสั่งสอน
หยุดนะ นี่เป็นสิ่งที่สามีของฉันซื้อมา อะไรนะ คุณกำลังบอกว่า ฉันควรจะให้เกียรติสามีที่ไร้ประโยชน์ของคุณเหรอ พอได้แล้ว ยังไงซะก็ไม่มีใครดื่มมันอยู่แล้ว อีกอย่าง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้ำบ้านนอกของคุณสะอาดหรือไม่ นี่เป็นน้ำจากบ่อของเราเองทั้งหมด มันจะไม่สะอาดได้อย่างไร มันสกปรกมาก คุณซูทีมงานฝ่ายผิดของเรา เห็นสมควรที่จะแจ้งให้คุณทราบว่า พฤติกรรมของคุณเมื่อครู่นี้ได้ก่อให้เกิดกระแสในโลกออนไลน์ ผู้ที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสด ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากพื้นที่ชนบทกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก คะแนนความนิยมของคุณ ลดลงไปแล้ว 7% อะไรนะ ไม่ พวกคุณตาบอดกันหมดแล้วเหรอ เธอตั้งใจทำแชทดอทเธอจงใจทำให้กระโปรงของฉันเปื้อน ใช้สิ่งนี้เพื่อการแข่งขันที่มุ่งร้าย ไม่ มันก็แค่ถ้วยราคาถูก2-3 ใบไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณถึงต้องแสดงละครขนาดนี้ ปล่อยนะ ขอโทษซะ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ได้ ไม่พูดเหรอ เอาล่ะ ฉันจะแสดงให้คุณดูว่าการสาดน้ำมันเป็นยังไง ไม่ อย่าทุบแก้วของครอบครัวฉัน ผู้หญิงไร้ยังอาย ฉันแค่อยากจะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อต้อนรับทุกท่านให้ดี ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ทำไม คุณต้องทำแบบนี้ด้วย ใช่ ครอบครัวของฉันยากจน เราไม่ได้มีชีวิตที่ดีเท่าคุณ คุณดูถูก น้ำในชนบทของเราว่าสกปรก คุณไม่จำเป็นต้องดื่มมัน แต่ทำไม ถึงทุกแก้วของครอบครัวเรา ได้ มันก็แค่ถ้วยราคาถูก2-3 ใบไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เหมือนคุณ ฉันมีเงิน ฉันสามารถจ่ายค่าชดเชยได้ 1,000 หยวนพอไหม ไม่พอใช่ไหม 10,000 หยวน แค่นี้พอไหม เงินจำนวนนี้ ก็เพียงพอสำหรับคุณที่มาจากชนบท ให้ทำไร่ทำนาได้ทั้งปี ไม่ใช่เหรอครับศาสตราจารย์หยางจากพิพิธภัณฑ์ประจำมณฑลขอเข้าพบคุณเซิน ศาสตราจารย์หยาง ท่านมาทำไม เมื่อกี้ลูกชายของฉันตอนที่ดูรายการของคุณพูดถึงว่าคุณที่ชื่ออะไรนะจิงจวนถ้วยของครอบครัวเขามีปัญหา ถ้วยเหรอ ถ้วยราคาถูก2-3 ใบ มันจะมีปัญหาอะไรได้ ไม่นั่นไม่ใช่ถ้วยธรรมดาถ้าฉันไม่ได้ตัดสินผิดพลาดพวกมันมีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นถ้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลืองของปลอม คุณลุง คุณแน่ใจนะว่าสติสัมปชัญญะยังดีอยู่ คุณเองก็พูดว่า พวกมันเป็นของปลอม ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเสียอีก จริงๆด้วย เอาล่ะ ขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จัก นี่คือผู้อาวุโสหยาง ศาสตราจารย์หยาง ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัด ในโลกของโบราณวัตถุและของเก่า ท่านคือผู้เชี่ยวชาญชั้นนำ พวกคุณจะไปรู้อะไร ถ้าเป็นของปลอมธรรมดาข้าผู้อาวุโสนี้ผมจะไม่เดินทางมาที่นี่เป็นพิเศษแต่ถ้วยเหล่านั้นเป็นของปลอมของขวัญแห่งชาติ อะไรนะ ของขวัญแห่งชาติเหรอ ผู้อาวุโสหยาง ของปลอมของขวัญแห่งชาติเหล่านี้ หายากมากไหมครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของความหายากดูทวินทานในตลาดเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะมีอยู่มีเพียงผู้ที่ได้สร้างคุณอุปการอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับของขวัญแห่งชาติเป็นเวลาหลายปีทั่วโลกมีไม่เกิน3 ชุด ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณต้องการทำของจำลอง จะไม่มีที่ให้คัดลอกเลยเหรอ โถ
ถูกต้องแล้วของขวัญแห่งชาติของแทนนั้นประมวลค่าไม่ได้แม้ว่าจะเป็นของปลอมผมกล้าพูดได้เลยว่ามูลค่าของมันจะไม่ต่ำกว่า800,000 อย่างแน่นอน 800,000ท่านครับ แก้วใบนี้สามีของฉันซื้อมา ทางออนไลน์ มันไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอก คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือไม่ผมจะรู้ก็ต่อเมื่อได้เห็นมาแล้วเท่านั้นชุดถ้วยนั้นอยู่ที่ไหน มันถูกแตกไปแล้วถ้วยที่อยู่ในมือของเธอใช่ไหม คุณมาอะไรนะใครกันแน่ที่ทำเช่นนี้สิ่งนี้มีคุณค่าในการวิจัยอย่างยิ่งใครทุกมัน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงถ้วยแต้กก2-3 ใบนี้จะมีค่ามากขนาดนี้ศาสตราจารย์หยางคุณต้องเข้าใจผิดแน่ๆถ้วยนี้เป็นของปลอม ไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นของปลอมหรือไม่มีเพียงทีมของเราเท่านั้นที่จะรู้หลังจากการตรวจสอบตอนนี้คุณทุกมันแตกแล้วผมจะศึกษาได้อย่างไร ท่านครับ ถ้าท่านอยากจะเห็นจริง ๆ ที่บ้านเรายังมีอีกใบ คุณเซินคุณกำลังล้อเล่นกับพวกเราอยู่หรือเปล่าศาสตราจารย์หยางมาเพื่อของจำลองของขวัญแห่งชาติทำไมคุณถึงเอาแก้วแปรงฟันของคุณออกมา The film was translated and narrated by M Media. คุณเซินคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันไม่ผิดแน่มันคืออันนี้นั่นอธิบายได้มันคือชิ้นนี้ ศาสตราจารย์หยางนี่เป็นแค่ของธรรมดาทั่วไปที่ขายตามแผงลอยทำไมท่านถึงตื่นเต้นขนาดนั้น ของแท่งลอยแค่ถนนหรือบังอาจของขวัญแห่งชาติอันยิ่งใหญ่เอกสารยกเว้นโทษเหล็กแม้ว่าจะเป็นของจำลองมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาดูถูกได้เพราะลวดลายเหล่านี้ฝีมืออันประณีตนี้มันงดงามจริง เดี๋ยวก่อนศาสตราจารย์หยางท่านกำลังบอกว่าถ้วยใบนี้เป็นของจริงเหรอ ๆถูกต้องแล้วเขาจำลองของขวัญแห่งชาติของปลอมของแท้แน่นอนมีมูลค่ามหาศาลคนที่ทุบสิ่งเหล่านี้คงจะต้องชดใช้จนหมดตัว มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ นี่มันของจริงเหรอเนี่ยถูกต้องแล้วหลังจากการประเมินการประเมินเบื้องต้นของถ้วยกระเบื้องใบนี้คือมันคือของขวัญแห่งชาติไม่ผิดพลาด คุณบ้าไปแล้วเหรอมันก็แค่ถ้วยแตกตอมันจะมีมูลค่าถึง800,000ได้ยังไงกัน เมื่อก่อนมัน800,000ตอนนี้ไม่ใช่ราคานั้นแล้วถ้วยเหล่านี้เดิมที่มีมูลค่า800,000ต่อชุดจริงแต่พวกมันถูกแตกไปหมดแล้วตอนนี้เป็นไปได้สูงว่าทั่วโลกเหลือเพียงชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นของขวัญแห่งชาติดังนั้นมูลค่าของมันจะสูงขึ้นเท่านั้น เครื่องยนต์ทหาร นี่มันเขากำลังซึมถนนเชียนเสือไทยเขากำลังซึม ไม่ อย่าขยับตอนนี้เราสงสัยว่าคุณดัดแปลงยานพาหนะอย่างผิดกฎหมายโบกเรามาทำทรัมเครื่องยนต์นี้คุณได้มันมาจากไหน ดัดแปลงผิดกฎหมายหรือ คุณตำรวจครับคุณเข้าใจผิดแล้ว นี่เป็นแค่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่ผมทำเอง มันได้รับอนุญาต มันไม่ร้ายแรงขนาดนั้น คุณทำเองเหรอนี่มันยุทโธปกรณ์ทางทหารทำไมคุณไม่แกล้งทำเป็นว่าคุณเป็นนักวิชาการด้านการวิจัยไปเลยล่ะ ผมรู้จักนักวิชาการอยู่บ้าง ตำรวจพิเศษหลีเซิ่งหนานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิเศษ นี่คือคนที่เอาเครื่องยนต์ทางทหารมาใส่ในรถยนต์ส่วนตัว ดังนั้นคุณจึงดัดแปลงเครื่องยนต์ทหาร และติดตั้งมันในรถตู้ของคุณเอง ถ้าผมบอกว่านี่ถูกกฎหมาย คุณจะเชื่อผมไหม สิ่งที่คุณจะพูดให้รอจนกว่าคุณจะไปถึงสำนักงานตรวจสอบทั่วไป พาตัวเขาไป นี่เป็นความเข้าใจผิด นี่เป็นความเข้าใจผิด เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมเจียงเฉินคน The นี้มี film ปัญหา was อย่างแน่นอน translated and คุณ narrated by M Media. ภาพถูกขัดจังหวะ เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจสอบทั่วไปของเราทางนั้น
ไม่สามารถดำเนินการถ่ายทำแบบลันบกได้ชั่วคราว ดังนั้นคุณนายเซินสามีของคุณ เข้าไปทำอะไรกันแน่ ฉันเกรงว่าเราจะไม่มีทางรู้ได้ ถ้าฉันจำไม่ผิด คนที่เพิ่งนำทีมไป นั่นคือเจ้าหน้าที่ลีเซิงหนานฉันได้ยินมาว่าใครก็ตามที่เธอจับกุมด้วยตัวเอง ไม่มีผู้ต้องสงสัยแม้แต่คนเดียว ออกมาอย่างปลอดภัย จากข้างใน พวกเขาทั้งหมดสารภาพ ฉันไม่เชื่อฉันไว้ใจสามีของฉัน เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ต้องมีความเข้าใจผิดบางอย่าง คุณนายเซินคุณควรรอการเรียกตัว ฉันพนันได้เลยว่าเขา จะไม่มีทางออกมาได้แน่นอน ห้องสอบสวน ชื่อ เจียงเฉิน รถคันนี้มาจากไหน ภรรยาผมให้มา ตอนที่ภรรยาของคุณให้รถคันนี้แก่คุณ เครื่องยนต์ได้ถูกดัดแปลงหรือไม่ ไม่ ผมดัดแปลงมันเองในภายหลัง ทำไมคุณถึงดัดแปลงมัน ของเดิมมันช้าเกินไป ผมดัดแปลงให้มันเร็วขึ้น มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นหรือ เจียงเฉิน เครื่องยนต์ในรถของคุณน่ะ ผมได้ส่งคนไปตรวจสอบแล้ว มันเป็นของรุ่นทางทหารล่าสุด คุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้ หมายความว่าอย่างไร นี่หมายความว่า สิ่งที่ผมทำขึ้นมา ถูกรัฐจัดเข้าบัญชีเพื่อใช้ในทางการทหาร จริงจังหน่อย ที่นี่ไม่ใช่ที่ให้คุณมาล้อเล่น ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ ดูเหมือนว่าคุณยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าอาชญากรรมที่คุณก่อขึ้นนั้นร้ายแรงเพียงใด เจียงเฉิน ผมกำลังบอกคุณว่า ผมรับประกันได้เลยว่า ชีวิตที่เหลือของคุณจะต้องอยู่ในคุก คุณตำรวจหญิง ผมรับประกันได้ด้วยว่า ภายใน3 นาที คุณจะมาส่งผมออกไปเองเลย คุณคงเป็นนักวิชาการหรือใช่ไหมครับ นักวิชาการหรือนักวิชาการระดับชาติ ผมเห็นข่าวและรายงานเกี่ยวกับคุณบ่อยๆ ผมไม่คิดเลยว่า จะได้มาเจอคุณที่นี่ในวันนี้ ผมได้ยินมาว่าเครื่องยนต์ทางทหารดูล่าสุดที่ผมรับผิดชอบไปปรากฏอยู่ในภาคพลเรือน ผมเลยมาดูให้เห็นกับตา มันอยู่ที่นี่ บอกมาดูเร็วเจ้าของรถคันนี้อยู่ที่ไหนท่านนักวิชาการรีพอร์ตบังใจ ผู้กระทำความผิด เราได้ควบคุมตัวเขาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่าในไม่ช้าการสอบสวนจะให้ผลลัพธ์สอบสวนอะไรพาผมไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ คุณกำลังบอกว่าผมจะต้องถูกพาตัวออกไปเองอย่างนั้นหรือ ครับ เจียงเฉิน ผมแนะนำให้คุณอย่าเสียเวลาอยู่ที่นี่ ลืมเรื่อง3 นาทีไปได้เลย ต่อให้ผมให้เวลาคุณทั้งวัน คุณก็ไม่ควรแม้แต่จะคิดถึงเรื่อง การเดินออกไปจากที่นี่ คุณได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรง ผมบอกแล้วว่า นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ใช่ไหม แล้วคุณจะอธิบายเรื่อง อุปกรณ์ทางทหารในรถของคุณได้อย่างไร เดี๋ยวก่อน ขอผมย้ำอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าผมแอบใช้อุปกรณ์ทางทหาร แต่เป็นอุปกรณ์ที่ผมสร้างขึ้นมา ถูกคัดเลือก และมันกลายเป็นอุปกรณ์ทางทหาร ไร้สาระ ตอนนี้ครบ3 นาทีแล้ว คุณมีอะไรจะพูดอีกไหม พ่อคะทำไมพ่อถึงมาอยู่ที่นี่ ปล่อยตัวเขาเดี๋ยวนี้ อะไรนะเขาก่ออาชญากรรมร้ายแรง เขา ผมบอกว่าให้ปล่อยตัวเขา คุณไม่เข้าใจหรือไง คุณเชงคันดี เป็นเสาหลักของชาติ รถของเขาได้รับการอนุมัติจากแผนกพิเศษ เสาหลักเหรอ เขาเนี่ยนะ นี่มันไร้สาระสิ้นดี พวกคุณดูกันบ้างไหม อย่าว่าแต่เพียงแค่เครื่องยนต์รถยนต์แม้แต่เครื่องบินขับไล่ยุคที่6ของประเทศเรา ก็ถูกพัฒนาโดยคุณเชงทั้งหมด อะไรนะ อะไรกัน กุญแจ คุณเทียน พวกคุณออกไปได้แล้ว ผมแค่ล้อเล่น ที่จริงแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมาส่งผมถึงข้างนอกจริงๆหรอก คุณ คุณเทียน ผมได้ส่งคนไปแล้ว ไปยังสำนักงานทะเบียนรถเพื่อนำรถกลับมาโปรดรอสักครู่คุณเทียนพูดตามตรงกับท่านเกี่ยวกับการวิจัยทางวิชาการ ผมมีคำถามมากมายที่ผมต้องขอปรึกษาท่านครับคุณเทียน
สำนันเธอควรมาด้วยนะคุณเทียนท่านไม่ลงมาที่บ้านอันทำต้อยของผมเพื่อทิพชาสักถ้วยหรือ ดี เชิญครับ ห้องนั่งเล่นของเจียงเฉย เจียงเซินออกมาได้อย่างไร เร็วขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่า พวกเราเข้าใจเขาผิดไปจริงๆ คนที่อยู่ข้างๆเขาทำไมดูคุ้นหน้าจัง แต่มันอยู่ไกลเกินไป ฉันมองไม่ชัด ฉันรู้ว่าสามีของฉัน ต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณซู คุณไม่ได้ ยืนยัน ว่าสามีของฉันจะไม่มีทางรอดพ้นไปได้หรือ ดูเหมือนว่าเราจะเดิมพันกันด้วยซ้ำ ถือว่าครั้งนี้เขาโชคดีไป แต่อย่าได้ลำพองใจนะ ผมไม่เชื่อว่าเจียงเฉินเป็นคนบริสุทธิ์ ผมแนะนำให้เราแยกกันค้นหา ในห้องนี้ ต้องมีบางอย่างถูกซ่อนอยู่ สิ่งผิดกฎหมาย พระเจ้าช่วย ของพวกนี้คืออะไรกันเนี่ย มาดูเร็วเข้า ประ The ตูหมู่ film บ้าน was translated and narrated by M Media. สวัสดีค่ะท่านประธานฉันมาถึงแล้วค่ะตกลงฉันจะเข้าไปทำเงินเดี๋ยวนี้ค่ะตกลงได้ค่ะ ของพวกนี้คืออะไรกันทั้งหมด มาดูเร็วเข้า กุญแจรถเยอะมาก แม้แต่ลุงยามที่เฝ้าโกดังนี้ ก็อาจจะไม่มี กุญแจเยอะขนาดนี้ใช่ไหม แลนด์โรเวอร์โรลอยมาเซราติเมอร์เซเดสเบนจีคลาดพวกมันคือกุญแจรถหรูทั้งหมด ไม่มีอันไหนธรรมดาเลย เป็นไปไม่ได้ เขาขับรถตู้เก่าๆ เป็นคนเล่ร่อนว่างงาน เขาจะมีรถหรูมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร คุณนายเสินคุณทราบเรื่องนี้หรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าสามีของคุณเจียงเสินได้เก็บรถหรูไว้เต็มโรงจอดรถส่วนตัว ด้วยรถหรู นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้น คุณเข้าใจผิดแล้ว กุญแจรถเหล่านี้เป็นโมเดลทั้งหมด โมเดลเหรอ ใช่ สามีของฉันเจียงเฉิน ชอบสะสมกุญแจรถโมเดล ทุกๆ 2-3 วันเขาจะออกไป ซื้อกลับมา ลิ้นชักที่บ้าน เกือบจะเต็มแล้ว ถ้าอย่างนั้นโมเดลพวกนี้ มันถูกทำขึ้นมาได้สมจริงเกินไปไหมเนี่ย อย่างแน่นอน ราคา8 หยวนต่ออันทางออนไลน์ แน่นอนว่ามันดูสมจริง ความจนไม่ใช่เรื่องน่าอาย สิ่งที่น่าอายคือ การที่จนแต่ยังต้องสนอง ความโอ้อวดที่น่าสมเพชของตัวเองสะสมกุญแจรถโมเดล ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ ถ้าคุณถามฉันนะ คุณนายเสินแต่งงานผิด คนคือเรื่องคอขาดบาดตายตลอดชีวิต ไม่เหมือนสามีของฉันที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาก็ได้รับความโปรดปรานอย่างสูงจากประธานของบริษัทใหญ่ ฉันแค่ชอบสามีของฉัน ขับรถมินิแวนพาฉันไปซื้อของชำ มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นหรือ อย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายจริง ๆ ที่ครอบครัวของคุณไม่สามารถซื้อรถจริงได้ และทำได้แค่ซื้อกุญแจรถโมเดล เพื่อสนองตาของคุณ ไม่เหมือนครอบครัวของเราจอด รถ Mercedes-Benz ของจริงไว้2 คัน คุณ ทำไมประตูนี้ถึงไม่ล็อกน่าคุณมาทำอะไรที่นี่ คุณสามี นั่นไม่ควรจะเป็นคำถามของผมที่คุณต้องตอบเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่ คุณสามีคุณไม่ได้อยู่ที่บริษัท ยุ่งกับงานเหรอคะ บริษัทของเรามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับบัญชีท่านประธานขอให้ฉันมาที่นี่เพื่อมารับเงินสดคุณและพวกเขาก็ด้วย พวกเขาเป็นเพื่อนของท่านประธานหรือเปล่า ท่านประธาน ท่านประธานอะไรคะ เดี๋ยวนะ เจียงเฉินเป็น ท่านประธานบริษัทของคุณเหรอ อะไรนะ คุณนายซู ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสามีคุณ คือสามีของคุณนายเซิน เจียงเฉิน เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นยาจกฉันไม่เชื่อหรอก ฉันเกรงว่านี่คือความลับของเจียงเฉินที่ใหญ่ที่สุด ที่จริงแล้วเจียงเฉินไม่ใช่เลย คนว่างงานที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนพเนจร ตัวตนที่แท้จริงของเขา แท้จริงแล้วคือมหาเศรษฐีพันล้าน พวกคุณเป็นใครกันบ้างฉันมารับเงินสดโปรดอย่าเข้ามาแทรกแซง เงินสดเหรอ จะมีเงินสดมากมายขนาดนั้นได้ยังไง มันอยู่ที่นี่เองท้ายรถทุกคันเหล่านี้มีเงินสดอยู่หลายกระสอบท่านประธานบอกให้ฉันหยิบไปแค่กระสอบเดียวแล้วออกไปเพียงแต่ว่าโรงจอดรถอยู่ไกลเกินไปฉันจึงต้องขับรถมาที่นี่ ใช้กระสอบใส่เงินเหรอ แถมยังหลายกระสอบด้วย ใช่รถทุกคัน มีเงินสดหลายกระสอบ พูดอีกอย่างก็คือ กุญแจรถพวกนี้ มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด
คุณไม่แปลกใจเหรอเขาเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนมันอธิบายไม่ได้จริงๆเขาเป็นผู้ชายที่อยู่แต่บ้านเป็นคนธรรมดาที่ทำไร่ทำนาเขาไม่มีภูมิหลังและไม่มีงานทำเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะมีทรัพย์สมบัติมหาศาลเช่นนี้คุณนายเซินคุณทราบเรื่องนี้หรือไม่ ฉันไม่รู้ แต่ต้องมีความเข้าใจผิดที่นี่สามีของฉันเจียงเฉินทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านมาโดยตลอดปกติเขาแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยเขาจะเปิดบริษัทได้อย่างไร จริงเฉิน เจียงเซินอะไร ประธานบริษัทของคุณ ชื่อเจียงเซินไม่ใช่เหรอ คุณหมายถึงท่านประธานของเราเสียอะไรฉันจะไปรู้ได้อย่างไรสถานะของท่านสูงเกินไปบริษัทของเราเป็นเทียนหนึ่งในกิจการภายใต้การดูแลของท่านฉันไม่เคยมีคุณสมบัติที่จะได้พบท่าน นี่ไม่ใช่บ้านของประธานคุณเหรอ เป็นไปได้อย่างไรท่านประธานของเราผู้ที่ส่งเกินเอื้อมถึงท่านจะมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่สุดโทรมนี้ได้อย่างไรสภาพแวดล้อมมีเพียงอันเดียวอย่าว่าแต่อาศัยอยู่เลยแค่เห็นก็รู้สึกทุนใจแล้วพวกคุณใช้สมองคิดให้ดีนี่ต้องเป็นอย่าทำหาที่ยากจนมาช่วยดูแลคุณแจรถให้ท่านเอาละท่านจะไปแล้ว ขับช้าหน่อยที่รัก เราเกือบจะทำเรื่องน่าอับอายแล้ว ศาลบรรพบุรุษของบ้านกับตระกูลเจียงเฉินพ่อครับแม่ครับพี่ใหญ่พี่รองและบรรพบุรุษทุกท่านผมจะกลับบ้านก่อนชื่อสีใกล้จะเลิกงานแล้วเมื่อผมมีเวลาผมจะพาเธอมาเยี่ยมพวกท่านแน่นอน จริงเชิญได้ออกจากที่นี่ไปแล้ว มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ออกมาใช่ไหม คุณเสินจือซีฉันหวังว่าคุณจะสามารถเตรียมใจไว้ได้ ชูรักที่ทำร้ายครอบครัวของคุณ น่าจะอาศัยอยู่ ภายในบ้านหลังนี้ ตอนนี้คุณมี2 ทางเลือก 1 คือการถอนตัวออกจากรายการ และตอนนี้จะจบลงที่นี่เราเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวคุณ หรือสืบสวนอย่างละเอียด คุณเสินจือซีคุณจะยอมแพ้หรือไม่ เมื่อวานฉันไม่ได้นอนทั้งคืนฉันคิดออกแล้วถึงแม้ว่าครอบครัวของฉันจะค่อนข้างยากจนเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติและซื่อตรงฉันเชื่อในสามีของฉันเจียงเฉิน แม่หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้ คุณก็ยังไม่ยอมแพ้นำปัญหามาสู่ตัวคุณเอง ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะสืบสวนอย่างละเอียด หากภายหลัง เราจับชูลักได้ อย่าลืมดำเนินการปรับเปลี่ยนใบหน้า เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของสาธารณชน นี่มัน เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นศาลบรรพบุรุษ เขาพักอยู่ในสถานที่แบบนี้ตลอดทั้งคืน เดี๋ยว ดูสิ เจียงรุ่ยจิน เสียชีวิตเมื่ออายุ69 ปีพลีชีพ เจียงเจียนจวิน เสียชีวิตเมื่ออายุ34 ปีพลีชีพ เจียงซิงพลีชีพ เจียงเย่เว่พลีชีพพลีชีพพลีชีพทั้งหมดเป็นไปได้อย่างไร ข้อเท็จจริงอยู่ตรงหน้าเราแล้ว มันผิดไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่มีใครล้อเล่นเกี่ยวกับบรรพบุรุษของตนเอง นั่นหมายความว่า โดยพื้นฐานแล้วนี่ไม่ใช่ ที่เรียกกันว่า สถานที่ที่เขาเลี้ยงภรรยาน้อย ผมต้องขออภัยสำหรับการตัดสินก่อนหน้านี้ ครอบครัวของเจียงเฉิน เป็นตระกูลของวีรชนผู้ภักดี อะไรนะ เซียวหลิว ห้องประชุมสถานีโทรทัศน์ หัวหน้า ตัวชี้วัดเป็นอย่างไรบ้างเวลานี้ยังเช้าอยู่เลยห้องไลฟ์สดไม่น่าจะมีคนอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับหัวหน้า ท่านอาจจะคาดไม่ถึง กระแสตอนนี้สูงกว่าเมื่อคืนนี้ ระดับการพูดคุยในหัวข้อนี้ ก็สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตทั้งหมดกำลังขอโทษอย่างบ้าคลั่ง
นี่เป็นเรื่องจริงที่ได้รับความนิยมมากดี ท่านสังเกตเห็นไหมว่า มีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่นี่ ผมเกรงว่าเราทำให้เรื่องราวซับซ้อนเกินไป เจียงเฉินเมื่อคืนนี้ แท้จริงแล้วแค่เมา และโดยจิตใต้สำนึก ต้องการกลับมาเยี่ยมครอบครัวของเขา แค่นั้นเอง แต่เขาไม่เคยพูดถึง พ่อแม่ของเขาให้ฉันฟังเลย ต่อหน้าภรรยาและลูกกของเขา ผู้ชายคือเสาหลักของครอบครัว แต่เมื่อเขาเมาอย่างหนัก บางทีเขาก็เป็นเพียงเด็กคนหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตที่ยากลำบากเช่นนี้มาตลอด สวัสดีค่ะสามี ภรรยาครับคุณคงใกล้จะเลิกงานแล้ว บ้านของเจียงเฉย ผมทำอาหารเช้าเกือบเสร็จแล้ว คุณก็รู้ ถึงแม้ผมจะทำอาหารไม่เก่งนัก แต่การทอดไข่2-3 ฟองก็ยังเป็นเรื่องง่าย เกิดอะไรขึ้นครับภรรยา ไม่มีอะไรค่ะสามี ฉันยังมีบางอย่างที่ยังทำไม่เสร็จ เมื่อฉันทำงานที่นี่เสร็จแล้ว ฉันจะบอกคุณเมื่อฉันกลับไป ยุ่งมากหรือ ข้อตกลงจะหมดอายุในวันนี้ เมื่อชื่อซีกลับมา ผมจะมอบเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้เธอแน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะการมาถึงของเรา วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษตระกูลเจียง อาจจะไม่มีวัน เป็นที่รับรู้ของโลก แล้วไงล่ะ ผมยอมรับ วีรชนเหล่านี้สมควรได้รับความเคารพ แต่เจียงเฉินจำเป็นต้อง เป็นคนดีด้วยหรือ มันค่อนข้างน่าประชด ตระกูลของวีรชนผู้ภักดี เต็มไปด้วยเกียรติยศ แต่ในรุ่นนี้เองกลับปรากฏ ผู้สืบทอดที่ธรรมดาและไร้ความสามารถที่สุด ใครบอกว่าสามีของฉันไร้ความสามารถ ตระกูลเจียงก็คือตระกูลเจียง เจียงเฉินก็คือเจียงเฉิน เขาเป็นคนดีอย่างแน่นอน หน้าตาของตระกูลเจียงทั้งหมด ถูกเขาทำให้เสื่อมเสียโดยสิ้นเชิง เจียงเฉินคนนี้ที่ดูธรรมดา ห้องประชุมสถานีโทรทัศน์ แท้จริงแล้วมีวีรชนผู้ยิ่งใหญ่มากมายในบรรพบุรุษของเขา มีคำกล่าวโบราณว่าความมั่งคั่งไม่คงอยู่เกิน3 ชั่วอายุคนฉันคิดว่ามันมีส่วนที่เป็นความจริงอยู่บ้างทั้งครอบครัวของพวกเขาถือได้ว่าเป็นวีรชนผู้ภักดีโซลาคงแท้น่าเสียดายที่ลูกหลานของพวกเขาไร้ประโยชน์อย่างแท้จริงถ้าอย่างนั้นจะสั่งเงินทริลเลียน100,000เพื่ออุดหนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเซนตูซีความนิยมของรายการเราไม่เคยมีมาก่อนทำสถิติสูงสุดใหม่อยันต่อเนื่องเธอสมควรได้รับเครดิตอย่างมาก รับทราบครับหัวหน้า ผมจะจัดการทันที แขกรับเชิญในตอนนี้เป็นตัวเลือกที่ถูกต้องเพียงแต่สถานการณ์ครอบครัวของพวกเขายากจนมากจริงๆเรามาถือว่านี้คือการบรรเทาความยากจน ครับรับทราบ คุณเซิน เราเพิ่งได้รับแจ้ง ตอนนี้ชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างก็เกี่ยวกับเรื่องนี้ รู้สึกตกใจอย่างยิ่ง ทีมงานรายการของเราเพื่อ แสดงความเคารพของเรา ได้ตัดสินใจที่จะมอบ เงินอุดหนุน100,000 หยวน เพื่อแสดงการสนับสนุนของเรา นี่เป็นเรื่องจริงหรือ แน่นอน ขอบคุณค่ะพิธีกร ขอบคุณทีมงานรายการ ถ้าเราเพิ่มเงิน100,000 หยวนนี้ ก็น่าจะพอแล้ว คุณเซิน มันเป็นเพียง100,000 หยวน มันสำคัญขนาดนั้นจริงหรือสำหรับครอบครัวของคุณ พวกเขาอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ทรุดโทรมเช่นนี้ พวกเขาจะขาดแคลนได้อย่างไร ท่านไม่ได้ยินเธอ พูดเมื่อเธอมาออกรายการครั้งแรกหรือ เธอแค่ต้องการย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เล็กกว่าเล็กน้อย และย้ายไปอยู่ในเมือง การซื้อบ้าน คุณเซิน ทำไมเราไม่ ไปด้วยกัน และไปกับคุณเพื่อจัดการเรื่องนี้ ตอนนี้เลยเหรอ ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ได้ตัดสินใจที่จะมอบ เงินอุดหนุน100,000 หยวน ยอดเยี่ยม ห้องประชุมสถานีโทรทัศน์ หัวหน้า การกระทำนี้ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง มันช่วยส่งเสริม ทีมงานรายการของเราและในขณะเดียวกัน มันอย่างแยบยลลดระยะห่างระหว่างรายการกับประชาชนระดับรากหญ้า การบรรเทาความยากจนเป็นสิ่งที่เราควรทำถูกต้องอย่าลืมประชาสัมพันธ์ให้ดีฉันคิดว่าข้อเข้าไว้แล้วแค่บอกว่ารายการของเราได้มอบบ้านให้กับคนจน หัวหน้า ถ้าเราทำเช่นนี้ มันจะไม่ทำร้าย ชื่อเสียงของเซินจื้อซีเหรอ นั่นมันคำพูดแบบไหนกันความจริงที่ว่าครอบครัวของพวกเขายากจนเป็นความจริงถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราที่ให้เงินอุดหนุนเธออาจจะไม่มีเงินพอที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์มือสองที่เล็กที่สุดด้วยซ้ำเกรงว่าจะซื้อไม่ไหวโมดูลและ horrible การจัดส่งด้วยด่วนประกอบด้วย บ้านของเจียงเฉย ทำไมมันถึงรั่วอีกแล้ว เมื่อภรรยาของผมกลับมา สิ่งแรกที่
ผมจะทำคือพาเธอไปย้ายเข้าบ้านใหม่ เธอต้องไม่รู้แน่ๆว่าผมแอบซื้ออสังหาริมทรัพย์มากมายให้เธอใช่ไหมแผนกธุรกิจ สวัสดี ฉันอยากดูยูนิตขนาดเล็กกว่านี้ เอาละอพาร์ตเมนต์ของเรา เรามีห้องชุดขนาดเล็กหลายแบบ และคุณสามารถย้ายเข้าอยู่ได้ทันที การตกแต่งโดยรวมค่อนข้างสวยงาม นี่มันแพงเกินไป คุณมีอะไรที่ถูกกว่านี้ไหม ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตัวเมือง ชานเมืองก็ได้ ชานเมืองเหรอ Juicy ฉันคิดว่าคุณดูคุณตาตั้งแต่ไกล เกาต้าผู้อำนวยการแผนกธุรกิจ ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นคุณจริงๆ ฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆ ว่าจะได้เจอคุณที่นี่ และพวกเขาคือใคร พวกเขา พวกเราเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอ จริงเหรอ ฉันดูไม่ออกเลยจริงๆ สุภาพสตรีที่สวยงามเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าทุกคนมีพื้นเทครอบครัวที่ร่ำรวย ฉันสงสัยว่าเธอจะยอมรับเรื่องนี้ได้อย่างไร การทำงานในโรงพยาบาลเล็กๆ ผมขอโทษ ขออภัยด้วยครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเอง ผมเซคาวผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่ นี่คือนามบัตรของผม ทุกท่าน หากในอนาคตมีเรื่องใดที่ต้องการติดต่อผมได้ตลอดเวลา ผู้จัดการฝ่ายขาย เธอเป็นผู้หญิงจากชนบท เธอจะรู้จักคนแบบนี้ได้อย่างไร ฉันลืมแนะนำทุกคนไปจูซี่กับฉัน เป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยมหาวิทยาลัย เราเรียนเอกเดียวกันจูซี่เมื่อก่อนมีชื่อเสียงในแผนกของเราเกรดของเธอดีเยี่ยม ถูกต้องแล้ว ใช่ ตอนนั้นทุกคนคิดว่า หลังจากที่จูซี่เรียนจบเธอจะมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด แต่หลังจากเรียนจบฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอแต่งงานกับผู้ชายจากชนบท หลังจากนั้น ทุกอย่างก็เลือนหายไป คุณเซิน ฉันคิดมาตลอดว่า คุณก็มาจากชนบทเหมือนกัน ฉันไม่คาดคิดเลยว่า คุณแต่งงานกับคนที่ด้อยกว่า จริง ๆ แล้วฉันไม่เคยรู้สึกเลยว่า ฉันแต่งงานกับคนที่ด้อยกว่า เจียงเฉินเป็นคนดีมากจริง สรุปแล้วเธอก็ถูกสามีคนนั้นฉุดรั้งและเป็นภาระของเขา ถ้าถามฉันนะ เวลาที่ผู้หญิงเราแต่งงาน เราต้องเปิดตาให้กว้าง ถ้าคุณแต่งงานกับ ผู้ชายที่ไร้ประโยชน์ คุณจะต้องตามเขาไปตลอดชีวิต และต้องทนทุกข์ทรมานไม่ใช่เหรอ จูซี่คุณมาดูบ้านใช่ไหม เอาอย่างนี้ ฉันจะดูแลคุณเป็นการส่วนตัวเชิญเลยอสังหาริมทรัพย์ที่เรามีที่นี่ดีเยี่ยมอย่างแท้จริงราคาเริ่มต้นตั้งแต่2 ล้านถึง10 ล้าน เรามีทุกอย่าง ฉันสงสัยว่างบประมาณโดยประมาณของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ ๆ ฉันนำเงินมา310,000 แค่นั้นพอไหมคะ เท่าไหร่ 310,000 ไม่แปลกใจเลยที่เธอบอกว่าเธอเก็บมันได้ มันยังมีเศษจำนวนรวมอยู่ด้วย จูซี่310,000นี่ค่อนข้างน้อยไปนายจริงๆ ฉันต้องขออภัยอย่างยิ่ง เราไม่มีอสังหาริมทรัพย์ในช่วงราคานั้น คุณจะไม่มีเลยได้อย่างไร ถ้าไม่มีก็คือไม่มี คุณมีเงิน300,000 ยังอยากจะซื้อบ้านอีกเหรอ The คุณคง film กำลัง was ฝันอยู่แน่ translated and แต่เมื่อนานมาแล้ว narrated by M. ฉันได้สืบสวน Media. แล้ว คุณหมายถึงขนาด45 ตารางเมตร ยูนิตนั้นใช่ไหม ยูนิตนั้นเป็นไปได้จริงๆเงินดาวคือ300,000ซึ่งแน่นอนว่าเพียงพอเดี๋ยวเราก็จำบ้านหลังนั้นมีการตกแต่งที่ค่อนข้างเก่า ลูกค้าที่เคยมาดูมาก่อนต่างก็เดินออกไปดูคอรันคิดทำไมคุณไม่ลองพิจารณาดูใหม่ล่ะ ไม่ต้องคิดใหม่ หลังนี้ก็ดีแล้ว ๆ ผู้จัดการก็คงไม่รู้ใช่ไหม เธอ อาศัยอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างเมืองกับชนบทมาโดยตลอด ไม่ว่าบ้านของคุณจะทรุดโทรมแค่ไหน ที่จะมีเธอ บ้านในชนบททรุดโทรมเหรอ จูซี่คุณมาถึงจุดที่ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ได้อย่างไรถ้าตอนนั้นฉันไม่ยอมแพ้ที่จะทำชีวิตคุณ และคุณรู้ฉัน ชีวิตของคุณคงจะดีกว่าตอนนี้มากใช่ไหม สามีของฉันกับฉันรักกันมาก ถึงแม้ว่าชีวิตจะค่อนข้างยากจน ฉันก็พอใจมาก กรุณาให้เกียรติตัวเองบ้าง เอาล่ะนี่เมื่อคุณตัดสินใจแล้วงั้นเรามาดำเนินการตามขั้นตอนกันเลยคุณนั่นแหละ สวัสดี บ้านห้องชุดขนาดเล็กที่สุดที่คุณสนใจอยู่ในขณะนี้ ราคาบ้านได้เพิ่มขึ้นแล้ว สำหรับเงินดาวน์จำนวนเงินที่ต้องใช้ทั้งหมดคือ320,000
เงิน310,000ไม่พอเหรอ ฉันต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ดูสิเป็นเรื่องปกติมากที่ราคาบ้านจะผันผวนดังนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่างบประมาณของคุณย้ำค่าไปอีกนิดหน่อยคุณคงไม่สามารถหามาได้แม้แต่10,000ใช่ไหม ไม่ได้หรอกคุณเซิน ครอบครัวของคุณไม่สามารถแม้แต่จะเงินแค่10,000 บาท หามาได้เลยเหรอ เงิน310,000ที่เธอนำมา น่าจะเป็นทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัว ผู้จัดการเกาคุณช่วยลดราคาลงหน่อยได้ไหม สถานการณ์เกี่ยวกับด้านอื่นๆยังสามารถพิจารณาได้เช่นของขวัญหรือสิ่งของที่คล้ายกันเดี๋ยวเราก็ตามสำหรับราคาบ้านนี้ฉันไม่ The สามารถ film ตัดสิน was ใจได้ translated ดังนั้น and คุณก็ไม่ควร narrated by M Media. ทำให้ฉันลำบากเกินไปดูสิถ้าคุณหาเงินมาไม่ได้จริงๆทำไมคุณไม่โทรหาสามีของคุณแล้วขอให้เขานำเงินมาให้ละ เจียงเฉิน เขาเหรอ ค่าใช้จ่ายรายเดือนของเขา ผู้หญิงเป็นคนหามา การพึ่งพาเขา แย่กว่าการพึ่งพาสุนัขเสียอีก คุณมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกสามีของฉัน อะไรนะ ตอนนี้คนเราพูดความจริงไม่ได้แล้วเหรอ ผู้ชายที่คุณแต่งงานด้วย เขาเป็นแค่คนไร้ประโยชน์และไร้ค่า คุณ เอาอย่างนี้ไหม ท้ายที่สุดแล้วครอบครัวของคุณเซินก็กำลังลำบาก ยังขาดอีกเท่าไหร่ เราจะให้คุณยืมเอง ยังไงซะมันก็ไม่ใช่เงินมากมายอะไร เงินจำนวนน้อยแค่นี้คุณยังต้องยืมเลยเหรอ มันไม่พอด้วยซ้ำสำหรับภรรยาในแวดวงของเรา ที่จะไปร้านอาหารตะวันตกหลูตอสำหรับมือเดียว คุณ ถ้าคุณขาดเงินประมาณ10,000 กว่าบาทนี้จริงๆ นั้นฉันจะบริจาคให้คุณเลย ถือเป็นการทำบุญให้ทานแก่ขอทาน ไม่จำเป็น ใครบอกว่าสามีของฉันไม่มีเงิน ฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้ และขอให้เขานำเงินมา ขออภัย หมายเลขที่คุณเรียก ถูกระงับบริการแล้ว แม้แต่ค่าโทรศัพท์ก็ยังจ่ายไม่ได้ดูสิคุณแต่งงานกับผู้ชายแบบนั้นมันทำให้พูดไม่ออกจริง ทนทุกข์เพื่อรักษาหน้า คุณไม่รู้เหรอว่า มีคนสืบมานานแล้ว เจียงเฉินสามีของเธอ มีค่าใช้จ่ายรายเดือน เพียงแค่800และเธอก็เป็นคนให้เขา เขาจะมีอะไรมาให้เงินคุณได้ คุณเซิน การกระทำของคุณมีแต่จะทำให้ฉันดูถูกคุณมากยิ่งขึ้น คุณรู้ว่าค่าโทรศัพท์ค้างชำระ คุณก็เลยจงใจทำแบบนี้ เพื่อรักษาหน้าใช่ไหม การแสดงที่แย่มาก ฉันไม่ได้ ปกติแล้วเจียงเฉิน ปลูกผักอยู่บนเนินเขาด้านหลัง และเขาก็เก็บเงินไว้เองบ้าง เขาไม่ใช่คนอย่างที่คุณพูด คนที่ไม่ทำอะไรเลย ๆดูพักเหรอดูสิฉันต้องบอกว่าการที่คุณแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ฉันเชื่อว่าเป็นโศกนาฏกรรม นี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเรา คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมัน ส่วนเรื่องการยืมเงิน ครอบครัวของฉันไม่ต้องการ โบนัสของฉันเมื่อเดือนที่แล้ว น่าจะถูกฝากเข้าบัญชีแล้ว ฉันสามารถพึ่งพาตัวเองและหาเลี้ยงชีพได้ ทำไมมันยังไม่มาถึงอีก สวัสดีค่ะหัวหน้า โบนัสของฉันเมื่อเดือนที่แล้ว นั่นดูสิคุณรู้ไหมว่าโรงพยาบาลเอกชนของเราการดำเนินงานช่วงนี้ยากลำบากฉันจะรายงานเรื่องของคุณรออีกหน่อย หัวหน้าคะ ผมรู้ว่าไม่มีสัญญาณ เครดิตโทรศัพท์หมดแล้ว ช่วยเติมเงินโทรศัพท์ให้ผม20หน่อย เร็วเข้า โชคดีที่เราติดตั้ง Wi-Fi ที่บ้าน ห้องนั่งเล่นของตระกูลหลิงช่วยเติมเงินโทรศัพท์ให้ผม20หน่อย เร็วเข้า 20คุณเจียนอาจมีความหมายอื่นอีกไหมอะไรนะไม่มีทางฉันต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ให้คุณเจียนซะฮัลโหลคุณเจียนเราเพิ่งทราบว่าภรรยาของคุณ
ที่ทำงานของเธอโรงพยาบาลนั้น มีผู้บริหารจงใจบดกี้ภรรยาของคุณ อะไรนะ พวกเขากักโบนัสภรรยาของผมหรือ ถ้าอย่างนั้นซื้อโรงพยาบาลนั้น ให้ผม อะไรนะ พ่อของผู้อำนวยการเป็นผู้ประกอบการ เขาไม่ได้ขาดเงิน ซื้อบริษัทของพ่อเขา ด้วย ผมอยากจะเห็นว่าใครกล้าที่จะกักโบนัสภรรยาของผม คุณเซิน นี่คือสิ่งที่คุณพร่ำพูดถึงว่าคือการพึ่งพาตนเองใช่ไหม มันช่างเป็นการเปิดหูเปิดตาสำหรับพวกเราจริง เอาอย่างนี้จูสิอย่าทำให้ตัวเองลำบากอีกเลยฉันจะควักเงินส่วนตัวจ่ายให้ เพื่อจ่าย10,000นั้นให้คุณอย่างไรก็ตามเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นเขากัน ขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่าน แต่ไม่จำเป็น ฉันจะจัดการด้วยตัวเอง ๆ คุณไม่ได้วางแผนที่จะขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของคุณใช่ไหม ถูกต้องเลย จือซีทำไมฉันไม่เคยได้ยินคุณพูดถึงเรื่องนี้เลย แล้วครอบครัวเดิมของคุณล่ะ พวกเขาลืมมันไปเถอะ ตามหลักเหตุผลแล้วลูกสาวถูกแต่งงานออกไปก็จริง แต่สำหรับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ถ้าคนในครอบครัวช่วยกัน มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม เรายังต้องคิดถึงเรื่องนี้อีกเหรอ ฉันเดาว่าครอบครัวฝ่ายแม่ของเธอ ก็คงเป็นแบบนั้นแหละ พวกเขากำลังลำบากทางการเงินและไม่มีเงินมากนัก ท้ายที่สุดแล้ว ลูกสาวของเขา ตอนนี้กังวลมากจน ไม่สามารถหาเงินมาได้แม้แต่10,000 หยวน คนชนชั้นล่าง ธนาคารเพื่อการเกษตรแห่งประเทศจีนโอนเงินเข้าบัญชี 800,000 หยวน 800,000 800,000 หยวน คุณเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน ใครโอนเงินมาให้คุณ เป็นไปได้อย่างไรตอนนี้เงินดาวก็เพียงพอแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเป็นจริงเธอสามีของเธอจริงๆเหรอ ไม่ใช่โบนัส ทางโรงพยาบาล ดูเหมือนจะได้รับการโอนเงินด้วย 7,900 ดังนั้น The film แต่ is แสนนี้อาจจะเป็น translated and narrated by M Media. 800,000 หยวน คุณเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหน ตระกูลเซิน คุณไม่ควรโอนเงินนี้ให้เธอเลย พ่อเซินพ่อของเซินจูซี แม่เซินแม่ของเซินจูซี ฉันเพิ่งจะรู้สึกสงสารเด็กคนนั้นไม่ใช่เหรอ คุณเห็นด้วยตาตัวเองไม่ใช่เหรอ เพราะขาดเงิน10,000 หยวนนั้น ดูสิว่าลูกสาวของเรา ต้องลำบากแค่ไหน เธอสมควรได้รับมันฉันบอกคุณนานแล้วว่าฉันไม่เห็นด้วย เป็นเธอเอง ที่ยืนยันจะแต่งงานกับผู้ชายเสื้อจริงคนนั้น ดูตอนนี้สิ ดูชีวิตที่เธอเป็นอยู่สิปล่อยให้ผู้คนมากมายชาวในทุกประเทศหัวเราะเยาะเราชื่อเสียงของตระกูลเซินของฉันถูกทำลายจนหมดสิ้นเพราะเธอ เอาล่ะ มันผ่านมา3 ปีแล้ว คุณต้องการที่จะตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกกับเธอจอลิงลิงเหรอ ฉันสนับสนุนโครงการนี้ ฉันกำลังเตือนคุณอยู่ คุณไม่ได้รับอนุญาตเป็นการส่วนตัว ให้ไปบอกผู้ชายเสื้อจริงคนนั้น ให้ลูกสาวของเราเห็นอย่างชัดเจน ผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วย ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นคนแบบไหนท่าแต่ของเขา ก็ได้ มานี่สิ เปิดโทรศัพท์ของคุณ มาดูอีกครั้งเถอะ แผนกธุรกิจ ไม่จำเป็นต้องดำเนินการยื่นคำขอสินเชื่ออีกต่อไป ตอนนี้ฉันต้องการชำระเต็มจำนวน ตกลงคุณจะไม่รีบดำเนินการให้เสร็จหรือ ครับผู้จัดการ ผมไม่ได้ตรวจสอบผิดพลาด นี่คือฐานข้อมูลทรัพย์สินของเธอ นี่ เป็นไปได้อย่างไร เธอเป็นแค่ พนักงานออฟฟิศธรรมดา เธอเอาเงินที่ไหนมาซื้อบ้านเป็นเงินสดได้ เป็นไปได้ไหมว่า สามีของเธอ เจียงเซินโอนมาให้เธอ เป็นไปไม่ได้ คนนั้นไม่มีค่าพอ ที่จะขายตัวเองได้800,000 หยวนด้วยซ้ำ ไม่ใช่เขาอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาไม่รู้เรื่องเลย เกี่ยวกับความคืบหน้าของรายการ เมื่อพิจารณาจากเรื่องนี้ ภูมิหลังครอบครัวของคุณเซิน ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่เรา จินตนาการไว้ จือซีนี่มาจากทางฝั่งแม่ของครอบครัวคุณเหรอ พวกเขาโอนมาให้คุณเหรอ แม่ของฉันโอนมาให้ฉัน เข้าใจแล้ว มันพิเศษตรงไหนกัน แค่800,000 เอง เทียบกับของครอบครัวเราแล้วคฤหาสน์หลังใหญ่ มันแทบไม่พอสำหรับเงินดาวเลยด้วยซ้ำ การทำธุรกรรมแบบนี้ ไม่ได้น่าประทับใจอะไรเลยแผนกขายของเราจัดการการทายบ้านดูนับไม่ถ้วนในแต่ละวันยูนิตนี้โดยเฉพาะเป็นเทียนยูนิตที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเหล่านั้น ไม่ว่าบ้านจะเก่าหรือเล็ก
ฉันไม่สนใจจริงๆ ตราบใดที่ฉันได้อยู่ กับสามีของฉัน ฉันเชื่อว่า ฉันสามารถค่อยๆทำให้บ้านใหม่ของเรา เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ เกิดอะไรขึ้น มันเป็นแค่ยูนิตเล็กๆ ยังไม่เสร็จอีกหรือ ผู้จัดการค่ะนี่ทำรายการไม่ได้ค่ะ มีอะไรที่ไม่ถูกต้อง ระบบแสดงว่าคุณเซินถูกห้ามทำธุรกรรมนี้ ถูกห้ามทำธุรกรรมหรือ ห้ามฉันทำธุรกรรมเหรอ ทำไมถึงเกิดเรื่อง แบบนี้ขึ้นได้ ยังต้องถามอีกเหรอ เงินก้อนนี้ต้องมาจากแหล่งที่ไม่เหมาะสมแน่ๆ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เหตุผลที่คุณเซินถูกห้ามทำธุรกรรม เป็นเพราะปัจจุบันเธออยู่ภายใต้ ข้อจำกัดในการซื้อ คุณว่าอะไรนะข้อจำกัดในการซื้อหรือ เราต้องพึ่งพาเธอคนเดียวหรือ คุณแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ตรวจสอบผิดพลาด ผู้จัดการคะฉันได้ทำการ ยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง3 ครั้ง มันคือข้อจำกัดในการซื้อค่ะ เป็นไปได้อย่างไร ข้อจำกัดในการสื่อหมายความว่าอย่างไร ให้คุณกำลังพูดถึงอะไร ข้อจำกัดในการสื่อหมายความว่า เธอเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มากเกินไป และเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อเพิ่ม อะไรนะ ไม่จริงหน้าคุณล้อเล่นหรือเปล่า บ้านโทรลมๆของเธอในชนบทนั้น จะเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยเหรอ ถ้ามีแค่หลังนั้น หลังเดียว ข้อจำกัดในการซื้อก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนอกเหนือจากหลังที่เราไปดูมา บ้านในชนบท เธอต้องมีอสังหาริมทรัพย์อื่นๆอีก เป็นไปได้อย่างไรกันรีบไปตรวจสอบและหาคำตอบให้ชัดเจน ค่ะผู้จัดการ ฉันจะตรวจสอบทันทีค่ะ จือซี่ เธอไปซื้อบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ฉันยังไม่ได้ซื้อบ้าน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉัน มาที่สำนักงานขาย พ่อแม่เธอ ซื้อให้เธอเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน พ่อแม่เธอ ซื้อให้เธอเหรอ คฤหาสน์ตระกูลเซิน คุณแอบซื้อบ้านให้จือซี่เหรอ ฉันไม่ได้ซื้อมันให้เธอ ฉันซื้อมันไว้สำหรับเกษียณอายุของฉันเอง มันแค่ถูกลงทะเบียนชั่วคราวภายใต้ชื่อของเธอเท่านั้นเอง ฉันรู้แล้ว คุณเป็นคนประเภทที่ ปากร้ายแต่ใจดี พอแล้วเลิกพูดถึงฉันได้แล้ว คุณไม่ได้แอบให้เธอ คุณพร้อมหรือยัง คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เธอเลยจริงๆ ก็ได้ ฉันจะไปทำอาหาร แผนกธุรกิจ คุณหาเจอหรือยัง จริงๆ แล้วเธอเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์กี่แห่งกันแน่1 ยูนิตหรือ2 ยูนิต1 ยูนิตไม่น่าจะทำให้ติดข้อจำกัดในการซื้อ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น2 ยูนิตแน่ๆ มันพิเศษตรงไหนกันคริหาที่ครอบครัวเราเป็นเจ้าของน่ะ เงินที่ใช้ไปกับมัน สามารถซื้อได้4 หรือ5 ยูนิตเลยนะ ผู้จัดการคะ ฉันเจอแล้วค่ะ รีบบอกฉันมามีทรัพย์สินกี่รายการที่อยู่ภายใต้ชื่อของเธอ คุณเสิร์นเป็นเจ้าของทั้งหมด5 ยูนิต ทำไมถึงมีมากมายขนาดนั้น ไม่ใช่5 ยูนิต มันมากกว่า500 ยูนิตค่ะ มากกว่า500ยูนิตเลยหรือเรซาระคุณคิดว่าฉันจะไม่ไล่คุณออกหรือ ไม่ใช่ค่ะผู้จัดการ สิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริงค่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อดูสิ เอามานี่ ให้ฉันดูหน่อย ดูตรงนี้ อสังหาริมทรัพย์ภายใต้ชื่อของคุณเสิร์นแค่เอกสารก็ยาวกว่า50 หน้าแล้ว ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ชัดเจนแจ่มแจ้ง 517 ยูนิต เป็นไปได้อย่างไร มันมีมากกว่า500 ยูนิตจริง ใช่ ๆ คุณเสิร์นคุณปิดบังเรื่องนี้จากพวกเราได้แนบเนียนจริง ไม่ ฉันไม่ได้ ฉันไม่เคยซื้ออสังหาริมทรัพย์ใดๆเลย ๆ แน่นอนว่าเธอไม่ได้ซื้อเอง ไม่ว่าคนธรรมดาจะรวยแค่ไหน ก็ไม่สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้มากมายขนาดนี้ ดังนั้นต้องมีใครบางคนแอบซื้อในชื่อของเธอ แล้วข้อนี้จะเป็นใครไปได้ การซื้ออสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก ต้องอาศัยการได้รับข้อมูลส่วนตัวของเธอเป็นอันดับแรก และคนที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับเธอ นั้นก็ คุณกำลังจะบอกว่า คือเจียงเซินสามีของคุณเซินเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ สามีของฉันจะเอาเงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน เขาเป็นแค่ชาวนาที่ไม่ได้เรื่อง เขาจะสามารถจัดการ อสังหาริมทรัพย์กว่า500 แห่งได้อย่างไร ใครจะไปเชื่อ คุณเชื่อเหรอ นอกจากนี้ เขาเป็นคนที่แพ้ที่น่าสมเพชขนาดไหน ทุกคนก็เห็นกับตาตัวเองแล้ว คุณ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นใครไปได้อีก คุณเสิร์นพื้นเพครอบครัวของคุณ ต้องไม่ธรรมดาใช่ไหม ดูเหมือนฉันจะเดาถูก ครอบครัวเดิมของคุณไม่ธรรมดาจริงๆ เรื่องเป็นแบบนี้ อ
อสังหาริมทรัพย์กว่า 500 รายการนี้ถูกซื้อโดยครอบครัวเดิมของคุณเซินเรามีข้อมูลอัปเดตล่าสุด คุณเซินสามีของคุณได้ออกไปแล้วตามข้อมูลที่ได้รับ จากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาดูเหมือนจะตรงไปที่บ้านพ่อแม่ของคุณ ทำไมเขาถึงไปบ้านพ่อแม่ของฉัน เรายังไม่แน่ใจ พวกเขาไม่ค่อยติดต่อกันหรือ ตั้งแต่เราแต่งงานกัน ครอบครัวของฉัน ไม่เคยเจอเขา แม้แต่ครั้งเดียว แม้แต่ตอนที่เราแต่งงานกัน พวกเขาก็ไม่ได้มา มีเพียงแม่ของฉันที่มาอย่างลับๆ ความสัมพันธ์ของพวกเขาแย่มาก เข้าใจแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเขาจนตรอก และไปของเงินพ่อแม่ของคุณ รายละเอียดเฉพาะของอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้น สามารถหาที่อยู่ได้หรือไม่ ได้แน่นอน อย่างไรก็ตามต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปก่อนเถอะ ไปดูว่าสถานการณ์ของเจียงเฉินเป็นอย่างไรกันแน่ อีกอย่างที่อยู่เฉพาะของอสังหาริมทรัพย์ เมื่อหาพบแล้วโปรดแจ้งให้เราทราบด้วย ตกลง เกิดอะไรขึ้นตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง คฤหาสน์ตระกูลเซิน คุณเจียงทำไมถึงมาที่นี่คะ ผมมาคุยกับพวกเขาเรื่องบางอย่าง ใครนะคุณนายคะ คุณเจียงมาถึงแล้วค่ะ เสี่ยวเจียง แม่ เขามาทำอะไรที่นี่ฉันจะไม่พบเขา ดูสิ เสี่ยวเจียง รีบเข้ามา เชิญนั่งตามสบายเลยนะ ไปรินน้ำให้เสี่ยวเจียงหน่อยสิ ขอบคุณครับแม่ พ่อ เสี่ยวเจียง ทำไมจู่ตอ ถึงคิดมาเยี่ยมพวกเขาวันนี้ล่ะ จือซี่ล่ะ ทำไมเธอไม่มาด้วยกัน เธอยังอยู่ที่งานเทศกาล เทศกาลอะไรครับ ไม่มีอะไรมากหรอก ใกล้จะถึง เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วไม่ใช่เหรอ พอถึงเวลานั้น พวกเธอทั้งสองคนก็กลับมาด้วยกัน แล้วเรามาฉลองด้วยกันนะ ตกลง พ่อ แม่ วันนี้ผมมาที่นี่ เพราะผมอยากจะเชิญพวกคุณ ไปทานอาหารเย็นด้วยกันคืนนี้ เพื่อนของผม บางคนก็จะมาด้วย ท่าน ฉันแกแล้วขาและเท้าไม่คล่องแคล่วถนนในหมู่บ้านของคนเดินยากฉันพูดว่าถ้าฉันไป ฉันอาจจะล้มได้ง่าย เสี่ยวเจียง มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ครับมีเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากจะประกาศให้ทุกคนทราบ โดยเฉพาะจือซีเธอต้องทนทุกข์มามาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่อยู่กับผม นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะมอบชีวิตที่ดีกว่าให้เธอ ดีมากเลย แค่ลูกมีความตั้งใจแบบนี้ พวกเราก็ดีใจแล้ว ๆการโน้ว่าเพเรรีมีประโยชน์อะไร แสดงสิ่งที่จับต้องได้ให้เราเห็นหน่อย ผู้ชายคนหนึ่งที่แม้แต่ความมั่นคงในการงานพื้นฐานก็ยังไม่มี คุณจะสามารถมอบชีวิตที่ดีกว่าให้เธอได้อย่างไร คุณดูหรือไม่ว่าลูกสาวของฉัน ต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน ที่ต้องอยู่กับคุณมาตลอดหลายปีนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป เอาล่ะ ห้องไลฟ์สด เกิดอะไรขึ้นข้างใน ทำไมเขาถึงถูกไล่ออกมา เขาคงไป ที่บ้านพวกเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ ทำให้พวกเขาโกรธจัด และถูกไล่ออกมาทันที ที่รัก สามีของฉันส่งข้อความมาหาฉัน เขาพูดว่าอะไรนะ เขาบอกให้ฉันรีบกลับไปพักผ่อน พาฉันไปคืนนี้ เพื่อไปทานอาหารนอกบ้านในเมือง บอกว่าเพื่อนเลี้ยง ไม่ต้องเสียเงิน เพื่อนเหรอ เขาไปหาเพื่อนมาจากไหน ของแบบเดียวกันย่อมรวมกัน คนประเภทเดียวกันย่อมคบหากัน มันชัดเจนอยู่แล้ว ก็แค่กลุ่มคนที่ว่างงานและเกียจคร้านเหมือนกัน เป็นพวกคบไม่ได้ จือซี คืนนี้เธอจะไปกับเจียงเซินไหม
ดูเธอสิ คฤหาสน์ตระกูลเซิน อารมณ์ไม่ดีแบบนี้ ใจเย็นนนไว้ใจเย็นๆ คืนนี้ เธอจะไม่ไปจอลิงลิงเหรอ The Bye. film was translated แน่นอนว่า and ฉันจะไป narrated ฉัน by อยากจะเห็น M ให้ชัดเจน Media. ว่าพวกเป็นกินของเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไร อย่าโกรธเลยนะ ห้องไลฟ์สด จือซี่ คืนนี้เธอจะไปกับเจียงเซินไหม ฉันต้องไปแน่นอน นี่เป็นครั้งแรกสามีของฉันแนะนำเพื่อนให้ฉันรู้จัก ในฐานะภรรยา ฉันไม่สามารถทำให้เขาเสียหน้าได้แน่นอน ก็แค่พวกคบไม่ได้ นานเลี้ยงอาหารค่ำแบบนี้ มีอะไรน่าไปนักหนา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็น พวกที่คบไม่ได้ที่คุณพูดถึง ฉันก็ยังต้องไป คุณเซิน ที่อยู่เฉพาะของอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้น ถูกค้นพบแล้ว ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรอยู่ล่ะ ฉันแนะนำว่าเราควรออกเดินทางเดี๋ยวนี้ คุณไม่ได้คิดจอริงริงใช่ไหมว่า บ้านเหล่านี้ถูกซื้อโดยสามีของเธอ ใช่ไหม แม้ว่าโอกาสจะน้อยมาก ความเป็นไปได้นี้ก็ยังมีอยู่ เราจำเป็นต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเหรอ เธอย่อมอาศัย ครอบครัวของเธอเพื่อให้ได้มา อย่าลืมว่ารายการของเรากำลังสืบสวนคู่ครองอีกฝ่าย สามีของเธอก็เป็นแค่ คนโง่เง่าโดยสิ้นเชิง คุณ ท่านสุภาพสตรีทั้งหลาย การโหวตครั้งสุดท้ายสำหรับรายการนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ไปกันเถอะ เพื่อทำการค้นหาครั้งสุดท้าย อพาร์ตเมนต์ เราไม่มีรหัสผ่าน เราจะเข้าไปได้อย่างไร คุณเสริญลองดูไหมคะ ฉันเหรอ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใคร ซื้อบ้านหลังนี้ ฉันจะลองได้อย่างไร อาจจะเป็นวันเกิดของคุณหรือเปล่า คุณจำได้ไหม เมื่อวานนี้โทรศัพท์มือถือที่ถูกค้นพบจากบ้านของคุณ รหัสผ่านคือวันเกิดของคุณ พิธีกรคะคุณคิดมากเกินไปแล้ว คุณเชื่อจอริงริงหรือว่าไอเจียงนั่น ซื้อบ้านหลังนี้ให้เธอ เราจะรู้ถ้าเราลองดู ฉันรู้จักที่นี่ เป็นหนึ่งในย่านที่พักอาศัยระดับไฮเอนด์ที่สุด มันแพงอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าเราจะขายเจียงเฉินไป ฉันเกรงว่าเขาจะไม่มีปัญญาซื้อ แม้แต่โถส้วมเดียวที่นี่ เป็นไปได้อย่างไร ตรวจพบสิทธิผู้ดูแลระบบประตูถูกปลดล็อกแล้ว นี่ มันเปิดออกจริงๆ เป็นไปได้อย่างไร ไม่น่าจะเป็นไปได้ ที่จริงแล้วนี่ เจียงเสินสื่อให้เธอ ทุกคน ถึงแม้ว่า แม้แต่ฉันก็ยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้ แต่ฉันเกรงว่ามันเกือบจะเป็นความจริงแน่นอน ว่านี่คือสามีของคุณเสิน เจียงเสินเป็นคนซื้อ เป็นไปได้อย่างไร เขาเอาเงินมาจากไหน มาซื้อบ้านราคาแพงขนาดนี้ เข้าไปดูข้างในกันก่อนเถอะ นี่คือ สถานที่ที่เขาเก็บภรรยาน้อยไว้จริง มีเมียน้อยเหรอ มีเมียน้อยอะไร ๆ คุณเสินคุณยังไม่เข้าใจอีกหรือ สามีของคุณเจียงเฉิน ขอเงินอย่างน่าไม่อาย จากครอบครัวของคุณ และซื้อบ้านหลังนี้ และยิ่งไปกว่านั้น ฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ครั้งเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นมากกว่า1 หรือ 2 ครั้ง เพราะว่าไม่เช่นนั้น ครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัว เขาคงไม่ถูกไล่ออกไปใช่ไหม คุณกำลังพยายามจะพูดอะไรกันแน่ สิ่งที่ฉันหมายถึงคือ สามีของคุณใช้เงินของครอบครัวคุณ เพื่อเลี้ยงดูผู้หญิงข้างนอก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เจียงเฉินคนนี้ ใบหน้าที่แท้จริงเบื้องหลังของเขา ช่างน่ารังเกียจจริงๆ ฉันถ่ายทำรายการนี้มานานมากแล้ว และฉันไม่เคยเจอ ผู้ชายที่อุกอาจเช่นนี้ หลักฐานชัดเจน สามีของคุณเสินเจียงเฉินมีความผิดฐานนอกใจ สามีของฉันนอกใจเหรอ ในที่สุดก็ถึงบ้าน ฉันเหนื่อยมาก คุณ พวกคุณเป็นใครกัน เข้ามาในบ้านของฉันทำไม
บ้านของคุณเหรอ เห็นไหม ฉันเดาถูก เธอคือภรรยาน้อย คุณเซินหลักฐานชัดเจนแล้ว สามีของคุณกำลังมีชู้กับเธอจริงๆ พวกคุณพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน พวกคุณทั้งหมดบุกรุกเข้ามาในบ้านของฉัน พวกคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณรู้ตัวบ้างไหม ว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ คุณกล้าถือว่าที่นี่ เป็นบ้านของคุณเองเลยใช่ไหม สามีของคุณช่างอุกอาจจริงๆ จะเสียเวลาพูดกับเธอทำไม พิธีกรรีบประกาศผลเร็วเข้า การท้าทายของคุณเซินล้มเหลวแล้ว ฉันขอโทษคุณตกรอบแล้ว ตอนนี้ผ่านรายการนี้ คนทั้งประเทศได้เห็นแล้ว สิ่งที่คุณอ้างอยู่เสมอว่าเป็นผู้ชายที่รักครอบครัว และเขาเน่าเฟซเบื้องหลังเพียงใด แต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ และคุณยังกล้ามาเข้าร่วมรายการอีกหรือ ฉันรู้สึกอับอายแทนคุณ รายการเหรอ ไม่มีทาง คุณเจียงถูก ภรรยาของเขารอบลงทะเบียนเข้าร่วมรายการ แต่เมื่อดูจากปฏิกิริยาของพวกเขาแล้ว ตัวตนของคุณเจียง ยังไม่ถูกเปิดเผย ฉันคิดว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว ที่นี่เป็นที่ที่ฉันอาศัยอยู่คนเดียวมาโดยตลอด บ้านหลังนี้ ฉันเป็นคนเช่า คุณเช่ามันเหรอ ถูกต้องแล้ว ฉันแค่ไม่คาดคิดว่า เจ้าของบ้านจะเป็นเจียงเฉิน อะไรนะ คุณต้องการให้ผมแสดง สัญญาเช่าบ้านให้ดูไหม ผมควรพิสูจน์ให้คุณเห็นไหม พูดถึงเรื่องนี้แล้ว พวกคุณกำลังทำอะไรกัน เรา ฉันขอโทษ พวกเราขออภัยที่รบกวนคุณ The film was translated and narrated by M Media. พวกเราคงมาผิดทาง ขอโทษพวกเราจะออกไปทันที ถ้าอย่างนั้นผมคงไม่ไปส่งพวกคุณ เชิญตามสบาย เราต้องรีบแจ้ง คุณเจียงเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเร็ว โรงแรม ตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณต้องทนทุกข์กับความอายุติธรรม เส้นทางนี้ฉันเลือกเอง ในเมื่อฉันได้ลงนามในข้อตกลงการไม่เปิดเผยข้อมูลแล้ว ก็ต้องปฏิบัติตามโดยธรรมชาติ นับจากนี้ไปไม่จำเป็นต้องมีความลับอีกต่อไป ตัวตนของคุณรวมถึงการมีส่วนร่วมที่คุณได้ทำเพื่อประเทศชาติผมเป็นตัวแทนของอาเซียคืนนี้จะประกาศอย่างเป็นทางการให้โลกได้รับรู้เชิญมา ได้โปรด อพาร์ตเมนต์ สวัสดี ผู้ใช้ที่คุณโทรหา ไม่สามารถติดต่อได้ชั่วคราวทำไมโทรไม่ติด คุณ งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มแล้ว คุณควรออกเดินทางได้แล้ว รถรายการ อะไรนะ คุณกำลังบอกว่ามีนักวิชาการ และบุคคลสำคัญท่านนั้นด้วยเหรอ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เกิดอะไรขึ้น คุณเฉาสามีของฉัน ตั้งใจกลับมาจากต่างประเทศ โดยได้รับเชิญให้เข้าร่วม งานเลี้ยงใหญ่ มีคนบอกว่า แม้แต่รัฐบุรุษอาวุโสท่านนั้น ก็จะเข้าร่วมด้วย ที่รัก ครอบครัวของเราก็ได้รับคำเชิญด้วย โรงแรม การมีส่วนร่วมที่ทำเพื่อประเทศชาตินั้นยิ่งใหญ่มากอย่างแท้จริง ขอตัวก่อนครับ ผมต้องขอตัวไปสักครู่ เช่นครับ คุณเจียง คุณกำลังพยายามโทรออกเหรอ พวกเราได้ติดตั้ง ระบบป้องกันความปลอดภัยบางอย่างในพื้นที่
มีสัญญาณรบกวน หากคุณต้องการโทรออก คุณสามารถออกไปนอกโรงแรมได้ การทำให้คุณเจงต้องย้ายเป็นเรื่องที่ว่ากันยิ่งไปเดี๋ยวนี้และถอดอุปกรณ์ออก ครับผมจะจัดการทันที คุณหลี่ทำไมคุณถึงสุภาพขนาดนี้ อย่าทำให้สหายของเราตกใจ ผู้คนสมัยนี้คุณเจียนผมไม่ได้พูดถึงคุณ ภรรยาครับคุณอยู่ไหน ฉันเพิ่งเลิกงาน ฉันจะไปถึงเดี๋ยวนี้ รถรายการ ฉันกำลังจะไปทานอาหารนอกบ้านกับสามี ฉันต้องขอโทษจริง สามีของคุณโทรเรียกให้คุณไปโดยเฉพาะเลยเหรอ ฉันพนันได้เลยว่าเขากำลังเล็งให้คุณไปจ่ายบินใช่ไหม คนนี้มันจน ดังนั้นพวกเขาจึงทำทุกอย่าง ต่างจากคุณเซาและดิฉัน งานที่เราเข้าร่วมในคืนนี้ ล้วนเป็นงานเลี้ยงระดับสูง เป็นเรื่องยากที่คุณเซินจะมาเยือน เมืองนี้เพื่อบันทึกรายการ เป็นเพียงโอกาสที่จะได้ออกไปทานอาหารข้างนอกในเมืองใหญ่ อาจจะเป็นบาร์บีคิวหรืออะไรทำนองนั้น นั่นก็ค่อนข้างดีเช่นกัน ไปเป็นเจ้าภาพกันเถอะ ให้คุณเฉาและดิฉัน พาผู้ชมไปเปิดโลกทัศน์ และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าแวดวงของผู้มีอำนาจและร่ำรวยเป็นอย่างไร หากเป็นเช่นนั้นจริง ทีมงานผลิตของเราก็ได้รับประโยชน์จากการมาของคุณอย่างแน่นอน เป็นเรื่องยากที่จะมีโอกาสอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ เราจะรออะไรอยู่ ไปกันเดี๋ยวนี้เลย ที่รักทำไมคุณถึงมาถึงช้าจัง คุณร้องให้ทำไม ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันแค่คิดว่าคุณทำงานล่วงเวลามากเกินไป คุณกำลังทำให้ตัวเองเหนื่อยล้า โรงพยาบาลนั้นมันแย่จริง ๆ ที่ทำให้ภรรยาของผมทำงานหนักขนาดนี้ ๆ อย่าพูดเหลวไหล ที่รักคุณไม่ได้บอกว่าจะพาฉันไปทานอาหารเย็นข้างนอกเหรอ มันอยู่ที่ไหน ฉันมองไปรอบๆที่นี่ และไม่มีร้านอาหารเลย นี่ไม่ใช่เหรอ คุณหมายความว่าเราจะกินที่นี่เหรอ ที่รักคุณบ้าไปแล้ว ที่นี่คือโรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมือง ปกติแล้วจะต้อนรับแต่เจ้าหน้าที่เท่านั้น มันมีราคาแพงมาก พวกเราหาเงินได้ แค่นั้นเองใน1 เดือน เราควรประหยัดหน่อย ได้โปรดอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเลยนะ คุณเจียงครับ ผมมีบางอย่าง จะบอกคุณคือ ฉันจะเข้าไปข้างในก่อน เธอเป็นเพื่อนของคุณเหรอ ฉันคิดว่างั้นนะ งั้นตอนที่คุณบอกฉันว่าจะแนะนำเพื่อนของคุณ เธอเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหรอ ฉันเข้าใจแล้วที่รัก ในเมื่อเราได้กินที่นี่แล้ว ก็ถือว่าได้อานิสงส์จากคนอื่น อย่าไปสร้างปัญหาให้ใครทีหลังนะ ได้ เอาละฉันจะฟังคุณ ไปกันเถอะเราควรเข้าไปข้างในด้วย ขออภัยยกเว้นนักข่าว ห้ามบุคคลอื่นถ่ายทอดสดและถ่ายท นี่ให้พวกเขาเข้ามา ำ ท่านผู้อำนวยการสถานีท่านมาทำไม The film was Tend to plot. translated and โอ narrated กาสสำคัญ by ชิ้น M นี้ได้อย่างไร Media. ไม่ต้องกังวลผมจัดการเรียบร้อยแล้ว เราไม่เพียงแต่ต้องถ่ายทอดสดเท่านั้นแต่คุณต้องถ่ายทอดให้แพร่หลายด้วย หน่วยงานระดับสูงได้ตัดสินใจแล้วว่าแนวลิงก์คืนนี้จะถูกถ่ายทอดไปทุกประเทศ ท่านผู้อำนวยการสถานี ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมเพิ่งได้รับแจ้งเช่นกัน เจตนาของผู้ใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะคาดเดาได้ เข้าไปข้างใน มีเจ้าหน้าที่มากมายมาอยู่ที่นี่ จะเกิดอะไรขึ้นในคืนนี้กันแน่ ผมเพิ่งได้รับสิทธิ์ในการเชิญผมยังไม่ทราบชัดเจนเกี่ยวกับสถานการณ์ นี่ที่รัก ดูแล้วเข้า เขาไม่ใช่คนนั้นหรือ จากมหาวิทยาลัย ในตำราเรียน คุณจะไม่ทราบอีกหรือคืนนี้จะมีการพิธีสถาปนาครั้งใหญ่ มีข่าวลือว่ามหาเศรษฐีระดับชาติท่านหนึ่งกำลังจะก้าวออกมาจากเบื้องหลังพวกคุณคงเป็นคนจากรายการใช่ไหม ผมได้ยินภรรยาของผมพูดถึงเรื่องนี้ยินดีที่ได้รู้จัก ไม่ว่าพวกเขาจะมีอิทธิพลเพียงใด พวกเขาจะสามารถยิ่งใหญ่กว่านักวิชาการได้หรือ เป็นเรื่องปกติที่คุณไม่ทราบท้ายที่สุดแล้วเรื่องมีเกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญสูงสุดมหาเศรษฐีลึกลับท่านนั้นมีสถานะสูงกว่านักวิชาการมาก สูงกว่านักวิชาการหรือ เป็นเรื่องจริงหรือ ในแวดวงวิชาการนักวิชาการคือตัวแทนที่สูงที่สุดตามหลักเหตุผลแล้วไม่มีใครที่สูงกว่านี้อีกแล้วแต่ถ้าหากนักวิชาการคนนั้นเป็นเทียนสิพรูลูกศิษย์ของเขา นี่ ถ้าอย่างนั้นสามีที่รัก
เราจะต้องหาโอกาสที่จะขอถ่ายรูปกับเขาให้ได้ รอก่อน พวกคุณ2 คน มีสิทธิ์อะไรมาอยู่ที่นี่ คุณเสิร์นที่นี่ไม่ใช่ ที่คุณควรอยู่ ฉันขอแนะนำคุณด้วยความหวังดี คุณควรจะเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไรใช่ไหม คุณเป็นใคร พวกคุณไม่รู้จักพวกเราหรือ แต่พวกเราค่อนข้างคุ้นเคยกับ ภูมิหลังและนิสัยของคุณ รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ สามี เราไปกินที่อื่นกันเถอะ จะเปลี่ยนทำไม เราจะกินกันตรงนี้แหละ ฉันไม่ได้บอกคุณไปแล้วหรือ คืนนี้ ฉันจะเลี้ยงอาหารคุณข้างนอกรอหน่อยนะ แปลกจริงเสียงของคนผู้นี้ทำไมถึงฟังดูคุ้นเคยกับฉันมาก ฉันบอกคุณแล้วคุณเสียสติไปแล้วหรือไง ถ้าคุณอยากจะออกไปกินข้าวข้างนอก ไปที่ร้านซาเซียนเดลิเคซี่ กล้าดียังไงมาตามพวกเรา เข้ามาในนี้ คุณเจียง นี่เป็นการพบกันครั้งแรกของเรา แต่แล้วทุกคนก็ชัดเจนมาก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหน เพื่อเห็นแก่ภรรยาของคุณ คุณเจียง คุณควรจะซื่อสัตย์และเหมาะสม ไปยังที่คุณควรอยู่ ที่ไหน ที่ฉันควรไป ถ้าคุณอยากได้ยินความจริงก็ได้ คนจนก็ควรอยู่ใน ที่ของคนจน ในโรงแรมนี้คุณ จะดูไม่เข้าพวกเท่านั้น คุณเฉาอย่าทำเกินไปหน่อยเลย เราจะไปแล้วแค่นั้นแหละ สามีคะสิ่งที่เธอพูด อย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะคะ เราอาจจะจน แต่เราจะจนแล้วขาดความทะเยอทะยานไม่ได้ ไปกันเถอะ คุณจะไปไหน แม่กับพ่อ มาที่นี่ทำไมคะ คุณต้องไปทำใช้ที่ดีที่คุณเลือกมา เขาอ้างว่าเขาเชิญพวกเรา ให้มาทานอาหารร่วมกันเพื่อเฉลิมฉลอง แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาวิ่งหนีไปโรงนาเลี้ยงตอนหน้าหัวหน้าเจ้านายของใครบางคนพูดแบบนี้ ไม่ใช่ก็เราจะสร้างปัญหาใหญ่ ให้กับตระกูลเซนของเรายิงแข่งทื่ออยู่ตรงนั้นทำไม รีบกลับบ้านกับแม่และฉันเดี๋ยวนี้ พ่อ มีคนเยอะแยะไปหมดที่นี่ พ่อช่วยให้เกียรติเจียงเฉินหน่อยได้ไหม หน้าตาของเขาถูกโยนทิ้งไปหมดแล้วหรือตัวเขาเองก็ไป คุณคิดว่าจะออกไปง่ายย่อยๆอย่างนั้นหรือ ผมขอรายงานว่ามี บุคคลนิรนามจากชนบทอยู่ที่นี่ ต้องสงสัยว่าเป็นองค์ประกอบที่ผิดกฎหมาย หลิวอี้ฉันให้เวลาคุณ10 วินาที เพื่อพาคนของคุณออกไปจากที่นี่ ท่านคือ ทำไมฉันยังต้อง บอกคุณเป็นครั้งที่ 2อีก สามี ท่านประธานผมจำท่านไม่ได้ ผมตาบอดไปแล้ว ผมขอโทษครับท่านประธาน อะไรนะ ท่านประธาน สามีคะคุณ เข้าใจผิดไปหรือเปล่า เขาเป็นแค่ญาติจนตอของท่านประธาน คุณเองเป็นคนบอกฉันเอง หมดเวลา10 วินาทีแล้ว พรุ่งนี้ไปที่แผนกการเงิน เพื่อรับเงินเดือนของคุณ คุณคิดว่าฉันล้อเล่นกับคุณหรือ เขาคือท่านประธาน เขาจะเป็นท่านประธานได้อย่างไร อาจจะ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเป็นเรื่องจริง คุณเจียน ในที่สุดผมก็ได้พบท่าน ศาสตราจารย์หยาง คุณ ท่านครับของชิ้นนั้นที่บ้านของท่านถ้วยที่แซ่บแปลงฟันหลังจากการประมาณเดือนครึ่งระดับมืออาชีพของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าของขวัญแห่งชาติปลอมอย่างแน่นอน แต่เป็นของจริงคลื่นไหลครามของขวัญแห่งชาติเป็นสมบัติของชาติอันล้ำค่า แม้แต่ของปลอมก็มีมูลค่า3 ล้าน และถ้วยนั้น แท้จริงแล้วคือของกำนันแห่งชาติของจริง ถ้าเป็นเช่นนั้น สิ่งของเหล่านั้นในบ้านของพวกเขาเหล้าเมาไถที่ใช้ทำอาหาร ก็ต้องเป็นเหล้าของจริงด้วย ลิ้นชักที่เต็มไปด้วยกุญแจรถ อสังหาริมทรัพย์กว่า500 แห่ง และอีกทั้งเหรียญเกียรติยศที่ซ่อนอยู่ในผนัง ด้านหลังภาพวาดทิวทัศน์นั้นเป็นไปได้ไหม พวกเขาไม่ได้บอกว่าเหล้าเมาไถนั้น ได้รับมาจากญาติจนตอในชนบทของเขาหรือ ฉันคือคนที่พวกคุณเรียกว่าญาติชนจากชนบท สุภาพบุรุษสูงวัยท่านนี้ ฉันเคยพบท่านมาก่อน ท่านยังอุตส่าห์มา เพื่อตามหาเจียยงเฉินโดยเฉพาะ เป็นไปไม่ได้
คุณไม่มีโอกาสอย่างแน่นอนที่จะได้พบเขาและยิ่งไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบกับเขาเลย ทำไม ถ้าเขาคือ สามี ผมขอโทษผมไม่ควร ไปออกรายการโดยไม่บอกคุณ ไม่เป็นไร สามีคะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำความเคารพจิงเฉินเสาหลักของประเทศชาติในช่วงระยะเวลาของข้อตกลงการรักษาความลับได้มีส่วนร่วมต่อประเทศชาติสิทธิบัตร169ฉบับและมอบให้กับประชาชนงานนับล้านตำแหน่งความสำเร็จของเขายิ่งใหญ่มากขอประกาศมอบเหรียญเกียรติยศระดับชาติเหรียญเกียรติยศสูงสุดยิงสลุด สามี นี่เป็นเรื่องจริง Bill เหรอ was translated and ฉันไม่ได้บอก narrated คุณ by เหรอ M Media. ว่าฉันจะแนะนำเพื่อนให้คุณรู้จัก เป็นอย่างนี้นี่เอง พวกเราเข้าใจเขาผิดไปหมด ทั้งหมดไม่ใช่คุณ นี่คือครอบครัวธรรมดา ท่านผู้อำนวยการสถานีพวกเราก็สับสนมากเช่นกัน จิงเฉินเพื่อประเทศชาติคุณได้อดทนต่อความยากลำบากมากมาย ฉันไม่ได้ทนทุกข์อะไรมาก มันก็แค่ ภรรยาของผมจือซีต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจมามากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ คุณเทียนและภรรยาของเขา พวกเขาเหมาะสมกันอย่างแท้จริง เรามาคุยกันไปกินกันไปดีกว่า โอ้ล่ะ เชิญ ที่รัก มื้อใหญ่ที่คุณสัญญาว่าจะพาฉันไปกิน แท้จริงแล้วคืองานเลี้ยงรับรองของรัฐ คุณแค่บอกฉันว่านี่ถือเป็นการทานอาหารนอกบ้านหรือไม่ คุณทำได้ดีมากเจียงเฉิน คุณอยากโดนตีเหรอ มานี่สิ คุณผิดไหม ที่รักผมผิดไปแล้ว พวกเราเป็นครอบครัวธรรมดาจริง ๆ